บสนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อ3วันก่อนท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มาในรายการวันนั้นคุณวิโรจน์ ลักษณะอดิศรก็มาในรายการเช่นเดียวกันนะครับพูดคนละประเด็นแต่ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะในเรื่องของตำรวจคุณผู้ชมครับแต่หลักๆโฟกัสไปที่สิ่งที่ท่านสุรเชษฐ์พูดในรายการอย่างนี้ฮะแล้วผมพูดในรายการชัดเจนณวันนั้นนะครับบอกว่าผมฟังเรื่องราวจากท่านบิ๊กโจ๊กนะครับแต่เราไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงใดๆไม่ยืนยันนะครับท่านต้องรับผิดชอบในคำพูดของท่านและพูดในรายการว่าผมจะเรียนเชิญนะผู้ที่เกี่ยวข้องนะที่มีการพาดพิงถึงแล้วกันท่านบิ๊กโจ๊กเรียกว่านี่คือแก๊งผู้เฒ่าด้วยความเคารพทั้งสองท่านที่นั่งอยู่ในรายการนะครับท่านครับแต่เป็นคำพูดของท่านบิ๊กโจ๊กเองนะครับวันนี้มาฟังอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับมาฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะแน่นอนละครับเวลาเราพูดถึงตัวเราเองเราจะไม่มีวันพูดในสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ได้บอกนะฮะท่านบิ๊กโจ๊กจะดีหรือไม่ดีนะครับแต่กำลังจะบอกว่าเวลาเราพูดเราก็ต้องพูดความดีของตัวเองไว้เสมอมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อันนี้ปฏิเสธกันไม่ได้แต่ในเวลาเดียวกันข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่อาจจะยังไม่เคยถูกเปิดเผยหรือว่าไม่เคยพูดถึงเราต้องเปิดพื้นที่ให้ในฐานะสื่อและแน่นอนสองท่านวันนี้มาในรายการจะมาพูดอีกมุมหนึ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองท่านนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอาญาต่างๆไม่ใช่นะฮะแต่ในประเด็นที่ท่านถูกพาดพิงจากท่านรองสุรเชษฐ์อย่างนี้ครับคุณผู้ชมท่านแรกนะครับท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเป็นกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับหรือกตรผู้ทรงคุณวุฒินะครับขอต้อนรับท่านพลตำรวจเอกอังสนานนท์ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับคุณทิงครับส่วนขวามือของผมนะครับเป็นครั้งแรกที่ท่านมาในรายการนะครับชื่อเสียงเรียงนามของท่านนะผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องชาวตำรวจหรือแม้แต่คนที่ติดตามเรื่องของวงการตำรวจจะทราบดีนะฮะมือปราบนะฮะท่านนี้นะครับท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านเป็นนายกสมาคมตำรวจนะครับท่านพลตำรวจเอกวินัยทองสองครับสวัสดีครับท่านครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับเอาอย่างนี้ฮะผมบอกนะวงการตำรวจตอนนี้ยังร้อนฉาต่อเนื่องนะครับยังเดือดพล่านเลยนะฮะและเจ้าหน้าที่ตำรวจพ่อแม่พี่น้องชาวตำรวจ 200,000 กว่านายที่อยู่ประเทศไทยต้องไม่หมดกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพราะท่านคือที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงเป็นด่านหน้าของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับแน่นอนแล้วฮะทุกวงการจะมีทั้งคนไม่ดีและคนดีถูกต้องไหมครับปะปนกันไปแต่ผมเชื่อว่าคนที่ดีมีมากกว่าคนไม่ดีเยอะมากๆเช่นเดียวกันครับวงการตำรวจก็เป็นเช่นนั้นแต่วันนี้ผมจะเรียนถามทั้งสองท่านแบบตรงไปตรงมานะกับประเด็นที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่านสองท่านเท่านั้นนะฮะอย่างอื่นผมจะไม่พาดพิงถึงนะครับเพราะมันอาจจะเป็นบุคคลที่3หรืออะไรก็แล้วแต่ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้นะครับท่านสุรเชษฐ์ฮะท่านเอกครับคุณสุรเชษฐ์หักพานบอกว่าทั้งสองท่านรวมถึงอีกทั้งหลายท่านที่ไปยืนวันนั้นที่แถลงข่าวนะครับโดยท่านวินัยเป็นคนแถลงวันนั้นนะครับบอกว่านี่เป็นแก๊งผู้เฒ่าคุณผู้ชมน่าจะโดนผบตรวางยามายืนยันว่าท่านพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับไปฟังเสียงครับแต่ว่าวันนี้ผมเชื่อว่าแก๊งผู้เฒ่าเนี่ยน่าจะโดนผบตรวางยามายังไงฮะทีนี้เดี๋ยวก่อนนะคำก็ผบตร2คำก็ผบตรนี่คุณมีอะไรผบตรเรื่องจริงเดี๋ยวผมให้ดูโอเคนะยังไงคืออย่างนี้ฮะทุกคนที่มาเนี่ยบอกว่าทำไมมีหลักฐานแล้วไม่ไปยื่นกับผบตรนะจะมาพูดทำไมถูกไหมฮะทุกท่านเนี่ยเวลามาพูดเนี่ยผมรู้ว่าวันนี้พอผบตรเขาสู้ไม่ได้ก็ต้องไปยืมมือแก๊งผู้เฒ่ามาแต่ว่าไม่ได้บอกแก๊งผู้เฒ่าให้หมดว่าผมเนี่ยได้ยื่นหนังสือนี้ไปตั้งแต่วันที่อะไรคุณทินดูวันที่อันนี้ได้ไหม20 สิงหาคม 2567และเอกสารข้างหลังเรื่องให้ดำเนินการทางวินัยข้าราชการตำรวจข้าราชการพลเรือนข้าราชการการเมืองและพนักงานส่วนท้องถิ่นเรียนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมอันนี้เขารับหนังสือตั้งแต่วันที่20 สิงหาคมนั้นมีตาประทับเวลา 13:50 นี่เป็นรายการเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับวันที่6 พฤศจิกายนนะครับท่านเอกครับถูกวางยามาจริงหรือเปล่าครับตามที่ท่านสุรเชษฐ์ได้ตั้งข้อสงสัยครับเข้าประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวถามท่านคำถามเดียวกันนะท่านวินัยฮะท่านเอกครับครับก็ต้องเรียนคุณทินเบื้องต้นนะครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสผมและท่านวินัยเป็นเกียรติกับรายการมากกว่าครับที่ผู้ใหญ่
ระดับประเทศทั้งสองท่านมาในรายการนะครับขอบคุณ แต่ มาก ว่าต้องเรียนเบื้องต้นนะครับพุทธวจนะในเรื่องนี้ก็คือว่า ครับ ก็คงอย่างที่คุณพูดแต่มันคนละมุมกัน จริง ๆ แล้วมีพุทธวจนะของท่านพุทธทาสท่านพูดไว้ คงไม่มีใครเอาความชั่วของตัวเองมาเปิดเผยหรือพูดต่อบุคคลอื่น ดังนั้นนะครับ เป็นเหตุที่จะต้องกวางความทุกฝ่ายนะครับ ก็ตรงกับที่คุณทินได้ให้โอกาสเรานะครับ ครับ ประเด็นแรกนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมและท่านวินัยเป็นอดีตข้าราชการตำรวจเราเกษียณมาเกือบ10 ปี ผมเกษียณมาตั้งแต่ปี ครับ 59 ที่เรากลับเข้ามาเกี่ยวข้องกับองค์กรแห่งนี้ เนื่องจากว่าเราทั้งสองนะครับได้รับเลือกเป็นกตลผู้ทรงคุณวุฒิ ครับ แล้วนอกจากนั้นในบทบาทอีกบทบาทหนึ่ง อย่างที่คุณทินพูดถึงนะครับ ท่านวินัยเนี่ยท่านเป็นนายกสมาคมตำรวจ ครับ นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาชมรมพนักงานสอบสวนต้องเรียนที่มาที่ไปนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดท่านวินัยอาจจะพูดคุยในรายละเอียดการรวมตัวของประชาคมที่ทำให้เกิดแถลงการณ์ในวันนี้นะครับ ครับ ประชาคมก็ประกอบด้วยสมาคมตำรวจที่ท่านวินัยเป็นนายกสมาคมสมาคมโรงเรียนในร้อยตำรวจย้อนนิดหนึ่งสมาคมตำรวจเนี่ยมีภาคีเครือข่ายนะครับเป็นข้าราชการตำรวจทั้งในและนอกราชการท่านมีภาระหน้าที่ต้องดูแล ครับ สวัสดิการของข้าราชการครอบครัวข้าราชการตำรวจทั้งหมด ครับ นะครับมีสาขามีอะไรทั้งประเทศสมาคมเรียนตำรวจก็เป็นนักเรียนตำรวจหรือนักเรียนในตำรวจที่จบหลักสูตรต่างๆ เป็นสมาชิกนะก็เป็นตำรวจที่รับราชการและนอกราชการอยู่ ก็นับหมื่นคน ครับ ชมรมพนักงานสอบสวนเนี่ยคุณทินสัมผัสบ่อยนะที่รับแจ้งความไม่รับแจ้งความนี่อีกหมื่นกว่าคน ครับ ที่สำคัญเนี่ยที่ผมว่าน่าจะเป็นเหตุให้เราได้รับฉายาว่าแก๊งผู้เฒ่า ฮะ เพราะว่าเรายังมีชมรมในตำรวจนอกราชการณเวลาเนี่ยบางท่าน 80 ไป 90 นะครับ ครับ ติดตามข่าวสารอะไรเนี่ยก็เป็นที่มาที่เป็นประเด็นที่ท่านนายกสมาคมตำรวจมาปรึกษาหารือเรา ขอเรียนย้ำนะครับ เรามีวุฒิภาวะมีเกียรติภูมิพบตรนะครับจะมาสั่งให้เราเนี่ยมารับหน้าหรือว่าไม่มาต่อสู้ด้วยตนเองอะไรเนี่ยเรียนยืนยันกับคุณทินนะครับไม่เป็นความจริงต่อหน้าเนี่ยครับผมกับท่านวินัยเนี่ยก็ให้เกียรติท่านผบก็เรียกท่านผบตรนะครับที่เขาเป็นผู้นำขององค์กร แต่ว่าในส่วนตัวนะครับ ท่านผบตรก็เรียกท่านวินัยเรียกผมเรียกอาจารย์ เรียกพี่ เพราะว่าเราเป็นอดีตผู้กำกับชา ครับ ขอยืนยันว่าเรามีเจตจำนงที่มาแสดงในแถลงการณ์ร่วมกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีใครมาครอบงำนะครับ เราคงไม่สิ้นคิดนะครับถึงขนาดจะเป็นเครื่องมือให้ผบตรไม่ว่าจะเป็นผู้ใดมาแสดงกิริยาอาการในการที่จะตอบโต้ณเวลานี้คุณทินก็รู้นะครับเรารู้กระแสดีนะครับรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านท่านวินัยบ้านผมนะครับเราต้นทุนในภาพรวมขององค์กรต่ำข้อเท็จจริงบางอย่างเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยพูดความจริงออกไป 10%นะแต่อีก 90%เนี่ยผมยืนยันนะครับว่าเป็นเท็จจะเอาหลักฐานมาแสดงกับคุณทินวันนี้นี่ก็เป็นเหตุที่จะต้องเล่าให้ฟังในเบื้องต้นนะก็สรุปในประเด็นก็คือ เราเนี่ยไม่ได้ถูกใครครอบงำหรือสั่งการเรามาด้วยความรู้สึกของมวลมหาตำรวจนะครับที่รู้สึกว่าไอ้การที่พูดถ้อยคำอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นการบั่นทอนฝันกำลังใจทำลายภาพพจน์ขององค์กร ครับ ก็ประมาณนี้ครับเบื้องต้น ท่านวินัยจะเสริมมาให้ในประเด็นเดียวกันเลยนะฮะ คือพวกเราออกมาเนี่ยก็เพราะคำกล่าวที่ว่าตำรวจคือองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ครับ ถามว่าถ้าไปด่าคนนู้นคนนี้หรือเป็นการส่วนตัวหรือมาว่าผมเป็นการส่วนตัวเนี่ยผมไม่ถือ แต่คุณกำลังดูหมิ่นองค์กรตำรวจเนี่ยคุณทินมะถ้าองค์กรตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยประเทศชิบหายไปหมดละนะฮะเพราะฉะนั้นการที่มากล่าวเหิมเกริมเลยอย่างเงี้ยผมก็ออกมาเฮ้ยมันเกินไป ครับ นะพอพวกเราออกมานักข่าวไปถามคุณอาชียะก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้พูดบิ๊กโจ๊กพูดไปถามบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเฮ้ยผมก็ไม่ได้พูดคุณอาชียะพูด และโทนจากการที่กล่าวหาว่าข้าราชการตำรวจสำนักงานตำรวจนะเป็นองค์กรการอาชญากรรมเนี่ยก็ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 3-4% ซึ่งโอเคอะผมก็ต้องขอบคุณนะที่คุณพวกผมมาทักท้วงอ่ะแล้วคุณลดระดับลงเนี่ยนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ย
มันเป็นเรื่องที่ถามว่าทำไมต้องมา แล้วผมขออนุญาตนิดนึงนะคือเนี่ยผมก็ต้องขอส่งเอกสาร อันเนี้ยเป็นเอกสารที่เราแถลงการเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับถูกบิดเบือนโดยคุณอัจฉริยะว่าเราเนี่ยเรียกร้องให้ฟ้องปิดปากคุณอัจฉริยะและพลตำรวจเอกสุริยะไม่มีเลยครับในนี้เนี่ยข้อแรกนะจะเอางี้คือในนี้จะไม่มีประเด็นไหนที่บอกว่าจะดำเนินการคดีอะไรกับเรียกร้องให้ผบตรเนี่ยดำเนินการกับตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะแล้วก็ข้อ2การกล่าวหาองค์กรเนี่ยไม่ถูกต้อง ผมก็แนะนำบอกว่าถ้ามีพยานหลักฐานนะครับตอนนั้นผมไม่รู้ว่าคุณสุรเชษฐ์ไปยื่นนะตอนนี้ผมรู้แล้วแล้วผมก็เรียนคุณสุรเชษฐ์แล้วอันนะผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไปตามเรื่องพวกนี้นะว่าไอ้เรื่องที่มีการกล่าวหากันเนี่ยมันจริงหรือไม่นะครับก็เนี่ยคนอย่างผมเนี่ยมาสั่งไม่ได้เพราะนั้นผมออกมาเพื่อคำพูดคำเดียวว่าตำรวจคือองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคุณพูดได้ไงครับอยู่มาตั้งแต่เล็กคุณไม่พูดพอคุณถูกออกจากรายการคุณมาพูดเพราะฉะนั้นท่านยังไงยืนยันว่าไม่ได้โดนท่านผบตรวางยาหรือแบบว่าหลอกให้มาคือสาขาผมสมาคมสาขาเนี่ยเกิดหลายจังหวัดเลยบอกท่านนายกเข้ามาด่าพ่อรอแม่เนี่ยนะอย่างเงี้ยไม่แสดงผมก็ไปปรึกษาท่านเอกผมก็ถามน้องๆบอกเฮ้ยทำไมพวกมึงเขาด่ามึงขนาดเนี้ยปามาถึงว่ารับเงินทำไมไม่สู้คุณรู้ไหมน้องๆตอบผมไงบอกว่ามันเอาผมตายตำรวจกลัวกันหัวโหดอันนี้ท่านจะพูดงี้เลยฮะกลัวคุณอัจฉริยะก็กลัวพลเอกสุรเชษฐ์เนี่ยหัวโหดเขาด่าคุณเขาด่าเป็นกองเขาด่าเป็นในนี้นะแล้วเขาด่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาด่าผบตรไม่เห็นมีใครออกมาพูดเลยเฮ้ยไอ้ห่ามึงมันมารังแกกันขนาดนี้ที่ผมออกมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะออกมาพูดว่าเฮ้ยใครดีใครชั่วท่านมีข้อมูลหมดถูกต้องไหมฮะมีฮะเอางี้เดี๋ยวเราจะไล่เรียงข้อมูลทีละประเด็นนะครับได้เลยฮะแต่ประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็รอฟังอยู่นะฮะเพราะว่าที่ติดตามเรื่องราวนี้นะครับก่อนหน้านี้ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ออกมาพูดเรื่องของ2มาตรฐานคุณผู้ชมครับ2มาตรฐานความหมายคืออะไรคือตัวเองกับอีกท่านหนึ่งนะฮะโดนแต่ไปมาทำไมตัวเองคือท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนให้ออกจากราชการคนเดียวอย่างรวดเร็วแต่ท่านหนึ่งทำไมใช้เวลานานเหลือเกินท่านพูดนี่ในรายการถูกต้องไหมฮะฟังเสียงครับแล้วก็ถ้าไปดูในคำสั่งตั้งกรรมการให้ผมออกนะบอกว่าลูกน้องผมมีความเกี่ยวข้องกับมินนี่แล้วมาพาดพิงถึงผมแล้วให้ผมออกโดยที่ไม่ได้มีเส้นเงินสักเส้นหนึ่งก็ย้อนมาเรื่องผมกับต่อศักดิ์เมื่อกี้เห็นไหมครับผมเนี่ยตั้งกรรมการไม่ได้สอบเลยนะให้ออกในวันเดียวกันพอมาของต่อศักดิ์บ้างนะเส้นเงินบานไปหมดนะตำรวจอีก200 กว่าคนกรตรชี้มูลแล้วนะใช่เพิ่งชี้มูลไม่นานมานี้ครับปกติเมื่อกรตรชี้มูลแล้วผบตรต้องให้ออกแต่ถามว่าทำไมผบตรไม่ให้ออกนะปกติผบตรต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงแล้วให้ออกแบบผมแต่ไม่ให้ออกนิ่งเฉยเพราะอะไรชาวบ้านไม่รู้หรอกพรบตำรวจเนี่ยบุคคลไหนก็ตามเมื่อออกราชการไปจะตั้งกรณีต้องหาคดีอาญาจะสามารถตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงนะได้ภายใน1 ปีวันนี้ดึงมาจนต่อศักดิ์เลย1 ปีแล้วเพราะนั้นผบตรก็ตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงเขาไม่ได้แล้วนี่อันนี้เข้าใจยังฮะโอเคเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับแล้วกรตรชี้มูลก็ยังให้ผบตรต่อศักดิ์ชี้แจงภายใน15 วันถึง2 ครั้งนะแต่ของไอ้โจ๊กเนี่ยผบตรศักดิ์มีเส้นเงินนะไม่วิ่งไปที่ตัววิ่งไปที่เมียพี่ชายพี่สาวถูกไหมครับภรรยากับสามีถือว่าเป็นคนเดียวกันนะแต่ของผมเนี่ยไม่มีเส้นเงินวิ่งมาที่ผมสักเส้นเดียวเลยนะของมินนี่ก็ไม่มีแต่ของผมเนี่ยให้ออกเลยเพราะอะไรเห็นไหมกระบวนการในการสอบต่อศักดิ์ใช้เวลาเท่าไหร่7 เดือนถ้าสอบผมแบบต่อศักดิ์โดยให้ความเป็นธรรมผมนะมันจะเลยเวลาอะไรที่ตั้งผบตรเพราะนั้นผมก็ยังอาวุโส1กิจรัฐก็ยังเป็นผบไม่ได้เพราะนั้นอย่างเดียวที่เป็นได้ต้องเอานี่คือสิ่งที่ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพูดในรายการนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฟังความให้ครบด้านมันเป็น2 มาตรฐานอย่างที่ท่านบิ๊กโจ๊ก
สงสัยหรือเปล่าฮะท่านเอกฮะเอาแบบตรงไปตรงมาว่าทำไมมันเกิดความเหลื่อมล้ำหรือเปล่านี่คือสังคมตั้งข้อสังเกตนี่คือประเด็นสำคัญครับก็เรียนนะครับโดยสถานะของทั้งสองท่านนี่แตกต่างกันนะครับก็คือการกล่าวหาผบ.ต่อศักดิ์ท่านเป็นตำแหน่งผบ.ตร.ผู้บัญชาจริงๆที่สั่งอำนาจลงโทษท่านต่อศักดิ์ได้นี่ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับต้องสูงกว่าส่วนท่านรองสุเชษฐ์เนี่ยท่านเป็นรองผบ.ผู้มีอำนาจสั่งการลงโทษลงทันดำเนินการกับท่านสุรเชษฐ์เนี่ยก็คือท่านผบ.ตร.นะครับก็ต้องเรียนเบื้องต้นนะครับตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานกฎระเบียบกฎหมายเนี่ยมันมีความแตกต่างในการดำเนินการขออนุญาตนำเรียนมีอินโฟใช่ไหมฮะภาพอินโฟครับอินโฟขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวท่านเล่าไปแล้วเดี๋ยวอินโฟขึ้นตามก็เรียนว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านายกก็ดีนะครับหรือผบ.ตร.นะถ้าไม่ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่างๆเหล่านี้ต้องรับผิดนะครับสามารถว่ากล่าวเอาโทษได้นะว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ท่านสุรเชษฐ์เสียหายหรือทำให้ท่านต่อศักดิ์เสียหายผมเรียนอย่างนี้นะครับไล่ไปทีละส่วน2 ส่วนคือทั้งสองท่านเนี่ยดำรงตำแหน่งผบ.ตร.ท่านหนึ่งอีกท่านเป็นรองผบ.โอเคคดีอาญาคือต้องเข้าใจคุณทินคือการที่ข้าราชการตำรวจกระทำผิดเนี่ยนอกจากจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาแล้วนะส่วนหนึ่งนะฮะยังต้องโดนถูกดำเนินการทางวินัยอีกส่วนหนึ่ง2 ส่วนเนี่ยฐานมาจากข้อเท็จจริงเรื่องเดียวกันณเวลาเนี่ยทั้ง2 คนเนี่ยมาจากถูกการดำเนินคดีอาญานะครับทีนี้ดูคดีอาญาของท่านต่อศักดิ์คดีอาญาของท่านต่อศักดิ์เนี่ยเริ่มตั้งแต่นายสิทธานะครับได้ไปร้องทุกข์ที่สน.เตาปูนอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่คนรับทราบคุณผู้ชมฟังตามไปนะฮะจะได้เข้าใจเหตุและผลขั้นตอนนะครับโอเคก็คือร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.เตาปูนครับเมื่อมีการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เห็นว่าเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจปปช.นะครับมีอยู่ในอำนาจของปปช.ก็ส่งสำนวนไปปปช.พิจารณาซึ่งณเวลานี้คดีอาญาของท่านต่อศักดิ์คดีอาญานะครับของท่านต่อศักดิ์เนี่ยอยู่ในการพิจารณาของปปช.กำลังจะพิจารณาว่าจะฟังว่ามีมูลหรือไม่อย่างไรจะฟ้องศาลหรือไม่อย่างไรต่อไปเป็นกระบวนการที่ดำเนินการอยู่ซึ่งอยู่ในขั้นตอนถูกต้องไหมฮะซึ่งอยู่ในขั้นตอนของปปช.นะฮะโอเคชัดแล้วถ้าเปรียบเทียบกับท่านสุรเชษฐ์ท่านสุรเชษฐ์นะครับเหมือนกันครับเรื่องของท่านสุรเชษฐ์เนี่ยก็มีการกล่าวโทษร้องทุกข์ที่สน.เตาปูนแต่ต่างกันนะฮะยังไงต่างกันก็คือปรากฏว่าระหว่างที่ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนว่าเป็นอำนาจยืนยันว่าเป็นอำนาจของตำรวจที่สามารถดำเนินการได้ก็จึงไปขอศาลออกหมายเรียกถ้าจำดราม่าตอนนั้นได้เนี่ยศาลตอนหลังเนี่ยเรียก3 ครั้งไม่มาจนออกหมายจับเนี่ยศาลได้วิเคราะห์ข้อกฎหมายไว้เลยนะครับว่าศาลอาญามีอำนาจออกหมายจับได้นะครับก็เป็นเหตุให้ออกหมายจับแล้วท่านก็ไปมอบตัวนะพอท่านไปมอบตัวนี่กระบวนการตามกฎหมายเมื่อท่านตกเป็นผู้ต้องหาท่านไปมอบตัวคดีอาญาก็เดินเขาก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งเรื่องนั้นตอนนั้นก็มีดราม่าที่ทุกคนไม่คาดคิดนะฮะปรากฏว่าก็มีการพยายามกันว่าจะเอาตำรวจจะทำคดีนี้เองหรือส่งไปปปช.ในที่สุดตรงเนี้ยมันมีปรากฏการณ์ที่แปลกนะคุณทินยังไงฮะก็ปรากฏว่าลูกน้องนะก็เป็นที่เข้าใจได้ว่าเป็นลูกน้องของทางฝ่ายท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยมาแจ้งความเพิ่มเติมว่าได้มีการกระทำความผิดในลักษณะที่เป็นเจ้าพนักงานเพื่อที่จะให้เป็นข้อเท็จจริงนำไปสู่ปปช.ก็ฟังดูเรื่องที่แปลกว่าลูกน้องมาแจ้งความกล่าวหาทำให้อดีตผู้กำกับชาของตัวเองได้รับผลร้ายแต่ว่าเอาละสรุปตรงนี้ผมจะให้เห็นโอเคงั้นผมขอทวนอย่างนี้สั้นๆนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วคดีอาญาร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.เตาปูนทั้ง2 ท่านเหมือนกันครับท่านแรกคือท่านต่อศักดิ์ผมขออนุญาตถึงท่านนะฮะท่านต่อศักดิ์พอร้องทุกข์กล่าวโทษเสร็จปุ๊บพนักงานสอบสวนเห็นเฮ้ยอันนี้มันต้องไปปปช.นี่หว่าถูกต้องไหมฮะก็ส่งไปที่ปปช.ซึ่งเรื่องอยู่ที่ปปช.สำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.เตาปูนเช่นเดียวกันปรากฏว่าพนักงานสอบสวนดูแล้วเฮ้ยอันนี้มันเข้าเงื่อนไขตำรวจดำเนินการได้ไม่ต้องส่งปปช.ถูกต้องครับไม่ต้องส่งปปช.ตำรวจก็เลยดำเนินการออกหมายเรียกครั้งที่1ครั้งที่2ไม่มาครั้งที่3ไม่มาสุดท้ายออกหมายจับและหลังจากนั้นมีคนไปแจ้งความเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เคสของท่านสุรเชษฐ์เนี่ยไปปปช.เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดณถึงตอนนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อว่าท่านเอกจะอธิบายเพิ่มเติมยังไงในกรณีนี้สักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับส่งของบิ๊กโจ๊กไปกลับมา
มาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ทุกคนรอคอย AI Transformation for Marketing and Media Season 2 รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสนุกค่ะ สนุกค่ะ แปลกใหม่ดีครับ สนุกดีครับ ได้ความรู้เยอะค่ะ ได้พัฒนาความรู้ในด้านของ AI จะมีไอเดียแบบ หลักสูตรเข้มข้น 5 วัน 40 ชั่วโมง ที่จะพาคุณเจาะลึกการใช้ Generative AI ครบทุกมิติ ข้อความเสียง ภาพและวิดีโอ พอมาเรียนมันได้หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเยอะมากเลยครับ รู้สึกว้าวว่าแบบทุกวันนี้ AI มันก็พัฒนาไปเร็วมากๆ เราได้เห็นมันออกมาเป็นผลงานจริง รู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจดีค่ะ ได้รู้ถึงแบบเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการใช้ AI มากยิ่งขึ้น ได้เทคนิคในการเขียนพร้อมครับ ก็ซึ่งคิดว่าเป็นใจความสำคัญในการสร้างสรรค์ AI ออกมาครับ จริง ๆ AI ไม่ได้ยากค่ะ ถ้าได้ลองเรียนดูแล้วก็จะรู้สึกชอบมันอย่างแน่นอนครับผม ลองเปิดใจดูค่ะ ก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะ มันมีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ได้จริง ในการทำงานแล้วก็ในการเรียนด้วยค่ะ ต้องขอบคุณดีป้า ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ พร้อมพาดูงานดิจิเทคอาเซียน 2025 มหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีณ Impact เมืองทองธานี เรียนจริงปฏิบัติจริง พร้อมอัพสกิลด้วย AI Let's Play AI ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านวินัยและท่านเอกนะครับท่านเอกครับต่อเลยครับ ครั ก็ บ คือความแตกต่างว่าตกลงมัน2 มาตรฐานจริงหรือเปล่าระหว่างท่านบิ๊กโจ๊กกับท่านต่อศักดิ์กันด้วยความเคารพครับ ก็สรุปแล้วฮะมันคดีวินัยเนี่ยไม่ได้ต่างกันแล้วนะเวลานี้ก็คือทั้งสองส่วนเนี่ยสองท่านเนี่ยนะครับคดีอาญานะครับก็ไปอยู่ที่การพิจารณาของปปช โอเคไปละ ผิดหรือถูกอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งตรงเนี้ยสุดท้ายก็คือถ้าผิดก็รับโทษรับทันนะครับติดคุกติดตารางกันมันว่ากันไป แต่ที่อย่างที่เรียนเบื้องต้นมันยังมีคดีวินัยนี่คดีวินัยเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้ครับคดีวินัยของท่านต่อศักดิ์เนี่ยขบวนการเนี่ยมันมาเริ่มจากการที่ทนายสิทธาเนี่ยไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจหรือว่าตัวย่อเรียกว่ากรตรเนี่ยนะครับขบวนการเนี่ยอย่างที่ทราบเนี่ยทำมา7 เดือนแล้วณเวลาเนี่ยที่เอามาเปิดเผยเนี่ยนะครับก็อ้างอิงโดยท่านกรตรท่านหนึ่งมาบอกว่าได้มีการชี้มูลแล้วว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผิดนะนี่ยืนยันตามที่ท่านให้สัมภาษณ์นะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีตำรวจอีก200 คนนะผมไม่พูดถึงตำรวจ200 คนนะผมจะพูดถึงขบวนการในส่วนนี้ตามกฎหมายนี่มันเขียนไว้ชัดเจนนะครับขั้นตอนเนี่ยหลังจากที่กรตรคณะกรรมการมีมติจริงๆพอตรวจสอบไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้ชี้มูลเป็นแค่มีมติให้แจ้งข้อกล่าวหาอันนี้อาจจะต้องลำดับนิดนึงเพราะว่ากระบวนการต่างๆนี่มันมีรายละเอียดตามที่กฎหมายกำหนดท่านเอกครับสรุปแล้วได้ชี้มูลหรือไม่ชี้มูลสับสนนิดนึงเพราะสังคมตอนนี้เข้าใจว่าชี้มูลยังไม่ได้ชี้มูลครับขอยืนยันฮะเป็นขั้นตอนในการที่แจ้งข้อหาเมื่อแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยผู้รับทราบข้อหาเนี่ยท่านผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยท่านต้องมาชี้แจงนะครับว่าที่มาแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยท่านเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องมีพยานหลักฐานอะไรไหมถูกต้องและคณะกรรมการก็จะมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าฟังได้ไม่ได้ถ้าฟังไม่ได้ก็ชี้มูลว่าท่านผิดพอมีมติชี้มูลว่าผิดเนี่ยถึงจะส่งเรื่องมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการต่อไปสรุปแล้วคือยังเราใช้คำว่าชี้มูลไม่ได้ครับคุณผู้ชมฟังแล้วเปิดใจฟังคือยังแสดงว่ายังไม่ได้ใช้คำว่าชี้มูลครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นถ้อยคำที่กำหนดไว้ในระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการดำเนินการของกรตรมีมตินะครับมีมติโดยเอกฉันท์นะครับว่าให้ไปเรียกท่านต่อศักดิ์กับลูกน้องรู้สึกจะอีก2 คนนะเท่านั้นนะครับมาเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ต้องเปิดโอกาสนะครับกระบวนการในเรื่องการดำเนินการทางวินัยก็เหมือนกับกระบวนการทางอาญาต้องให้สิทธิ์ในการที่เขาต่อสู้นะครับเขาก็จะบอกให้เนี่ยมีเส้นเงินมาถึงคนใกล้ชิดท่านเนี่ยนึกออกไหมท่านน่าจะเกี่ยวข้องเนี่ยท่านจะรับสารภาพหรือไม่อย่างไรนะครับเมื่อกระบวนการตรงนั้นจบแล้วเขาถึงจะชี้มูลสรุปและส่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการต่อไปก็แสดงว่ากระบวนการในการที่ดำเนินการทางวินัยเนี่ยของท่านต่อศักดิ์อยู่ในระหว่างดำเนินการ
อันนี้มาดูท่านรองท่านรองสุรเชษฐ์ท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยจากฐานที่ต้องหาคดีอาญาเนี่ยกฎระเบียบวางไว้ถ้าตำรวจต้องหาคดีอาญาเนี่ยต้องรายงานตัวต้องคดีอาญาต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกกล่าวหากล่าวโทษพอถูกกล่าวหากล่าวโทษปั๊บเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขที่จะต้องตั้งเพราะกฎหมายบอกไว้ถ้าข้าราชการตำรวจก็ทำความผิดโดยต้องหาคดีอาญาหรือกระทำความผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยจะต้องตั้งกรรมการสอบสวนแล้วเมื่อตั้งกรรมการสอบสวนในกรณีนี้อย่างที่มีประเด็นพูดกันมาถกเถียงกันตลอดนะครับเพราะผบ.กิติรัตน์นอกจากตั้งกรรมการสอบสวนยังมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับแล้วขบวนการในส่วนนี้ที่พูดกันมามากคุณทินก็คงจะติดตามตอนนั้นให้ออกชอบไม่ชอบร้องทุกข์จนไปถึงผ่านกลตลไม่ผ่านกพตลจนตอนนี้ไปอยู่ศาลปกครองศาลปกครองตอนนี้ถ้าติดตามข่าวก็จะมีดราม่าท่านก็ไปร้องประธานศาลปกครองอันนี้เฉพาะคำสั่งให้ออกชั่วคราวนะครับตอนนี้อัปเดตนะครับทางวินัยเนี่ยนะครับคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยสอบเสร็จแล้วมีคำสั่งไล่ท่านออกจากราชการนะครับฟังว่าท่านกระทำความผิดนะครับตามที่กล่าวหาผมเรียนนะครับการพิจารณาคดีอาญาคดีวินัยคดีอาญาก็ว่ากันไปจะผิดถูกเนี่ยโทษติดคุกติดตารางแต่คดีวินัยอาญาคืออาญาวินัยคือวินัยต้องสองเส้น ณ เวลานี้นะคณะกรรมการเนี่ยได้ดำเนินการแล้วตอนนี้มีคำสั่งไล่ท่านออกนะเสนอกตลรับทราบเรื่องอยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมกฎหมายวางระบบให้ท่านใช้สิทธิ์ท่านเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ต่อสู้คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยถ้ายังยืนอยู่ว่าท่านไล่ออกท่านก็ไปฟ้องศาลปกครองเหมือนกับที่ท่านไปต่อสู้ไอ้เรื่องคำสั่งให้ออกแต่คราวนี้เนี่ยคือเรื่องในส่วนที่จะเอาผิดเอาโทษท่านจะไล่ท่านออกหรือไม่อันนี้ก็เป็นกระบวนการจะเห็นได้ว่านะครับพื้นฐานข้อเท็จจริงอย่างเดียวกันพยานหลักฐานผมเรียนนะครับถ้าจะว่ากันในรายละเอียดผมว่าเดี๋ยวท่านวินัยอธิบายได้ว่าไอ้เส้นเงินเนี่ยเป็นสาเหตุของเรื่องนี้ที่มาจากไอ้เว็บพนันเว็บเดียวกันมันออกมา2 เส้นนะเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่านี่คือไม่ใช่2 มาตรฐานแต่มันคือขั้นตอนในการดำเนินการปฏิบัติที่อันนี้คือยืนยันตามตัวหนังสือทั้งหมดว่าเป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติว่าคนนึงโดนเร็วจังอีกคนนึงทำไมนานจังเลยผมเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้ยังไม่มีการชี้มูลท่านต่อศักดิ์นะฮะแค่แจ้งข้อกล่าวหาแล้วท่านต้องไปต่อสู้แล้วค่อยมาชี้มูลอีกทีนึงว่าท่านผิดหรือไม่ผิดใช่ครับผมเองยังเข้าใจว่าสรุปว่าชี้มูลไปแล้วอ่ะวันนี้ผมคุยกับท่านกลตลที่ออกมาแถลงขณะนี้เขากำลังจะแถลงใหม่นะฮะว่าที่ผิดพลาดอะไรเนี่ยหรือความเข้าใจผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่หรอกครับมันไม่ใช่เรื่อง2 มาตรฐานนะครับก็คือปฏิบัติอย่างยุติธรรมทั้ง2 ท่านครับส่วนคดีอาญาก็ต้องไปว่าคดีอาญาถูกต้องไหมฮะก็ต้องเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินได้แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือท่านโทษนะด้วยคำเคารพท่านเห็นหลักฐานทั้งหมดของทั้ง2 ท่านแล้วใช่ไหมใช่ท่านสามารถที่จะบอกอะไรได้บ้างฮะตรงนี้คือผมไปเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีขัดแย้งกันนะที่ท่านนายกตั้งก็ได้สอบทั้ง2 ฝ่ายท่านบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กอะไรเนี่ยคือประเด็นในขณะนี้สรุปว่าเงินจากเว็บพนันบัญชีพิมพ์พิไลป้องอ่อนหรืออะไรอีก3-4 บัญชีเนี่ยมันโอนเข้ามาเนี่ย2 สายหนึ่งคือท่านพลเอกสุรเชษฐ์กับอีกสายหนึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ทั้ง2 คนไม่มีเส้นทางการเงินถึงนะครับในขณะนี้จะเห็นว่าสายเนี้ยบิ๊กโจ๊กก็ออกมาว่าเฮ้ยคนนู้นคนนี้ญาติพี่น้องอะไรเนี่ยนะแต่อีกสายหนึ่งเนี่ยเขาด้วยจรรยาบรรณพนักงานสอบสวนเขาก็ไม่สามารถที่จะออกมาพูดได้เรื่องนี้เนี่ยประเด็นคือสรุปเงินจากเว็บพนันเข้าบัญชีคนใกล้ตัวแล้วนะอันนี้คือไอ้ทางสายนี้ก็เห็นนะทางบิ๊กโจ๊กมาบอกแล้วว่าไปถึงญาติพี่น้องแต่สายเนี้ยเงินเข้ามาแล้วไปเข้าบัญชีม้าคนใกล้ตัวแล้วเราได้หลักฐานทางคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ได้มาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะมันบ่งบอกถึงการรับรู้และการใช้อย่างสมมุติว่าเฮ้ยโอนไปให้คนนี้ไอ้นี่โอนไปเสร็จก็เรียบร้อยครับอะไรเงี้ยมันแสดงหลักฐานบ่งบอกซึ่งไปเนี่ยมันไปเรื่องของรักษาพยาบาลค่าน้ำค่าไฟคนใกล้ตัวอะไรพวกนี้นะประเด็นตรงเนี้ยฝ่ายนี้เนี่ยเขาไม่มีใครพูดผมก็มาพูดได้คร่าวๆแล้วทั้ง2 ส่วนเนี่ยอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.ท่านต่อศักดิ์ก็ปปช.
ท่าน บิ๊ก สุรเชษฐ์ โจ๊กกับ ปป ปปช ซึ่งก็ต้องไปว่ากัน ก็ ตามกระบวนการของปปชแล้ว เรามีหน่วยงานกลางคือปปชครับ แต่วันนี้ที่ทั้งสองท่านมาคือมาในมุมของตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอาจจะถูกมองจาก ว่ามาช่วย มองจากสังคมเองก็ดี หรืออาจจะถูกมองจากท่านบิ๊กโจ๊กเองก็ดีว่าเฮ้ยคุณโดนวางยามานะ แล้วทำไมตั้งข้อสงสัย ซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคนหนึ่งไปเร็วอีกคนหนึ่งทำไมช้า ใช่ครับ เหลือเกิน ใช่ครับ วันนี้มีความชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมครับแต่ยังมีประเด็นอื่นๆเพิ่มเติมมากมายผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆอีกนิดเดียวได้ไหมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับอย่าไปไหนครับถกไม่เถียงครับ ถ้าคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา หม้อหุงข้าวซิกเกอร์อิเล็กทริกนะครับหุงข้าวสวยขึ้นหม้อนะครับเรามีมาด้วยกันทั้งหมด2รุ่นนะครับรุ่นแรกหม้อหุงข้าวดิจิตอล 1.8 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับและรุ่นที่2นะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro 5.6 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับร้านค้าครับเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับหม้อหุงข้าวดิจิตอล 1.8 ลิตรนะครับที่สามารถหุงข้าวและทำอาหารได้หลากหลายนะครับด้วย6โปรแกรมอัตโนมัติและยังสามารถตั้งเวลาหุงข้าวล่วงหน้าได้อุ่นร้อนได้นานสูงสุดถึง24 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้าวที่หุงสุกแล้วจะเป็นยังไงครับโอ้โหข้าวเรียงเม็ดสวยฟูนุ่มแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าเรามีระบบเซ็นเซอร์ที่ควบคุมอุณหภูมิทั้งบนล่างนะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro นะครับของเรามีระบบ 3D Heating นะครับอุ่นรอบทิศทางนะครับที่ฝาจะช่วยลดไอน้ำมีชั้นรองไอน้ำจากในหม้อนะครับเหมือนหุงข้าวใหม่ตลอดเวลานะครับหุงข้าวครั้งเดียวนะครับสูงสุดได้ถึง50 จานเลยทีเดียวนะครับใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วคลิกครับแถมหม้อหุงข้าวทั้ง2รุ่นนี้นะครับยังเคลือบนอนสติ๊กนะครับข้าวไม่ติดหม้อทำความสะอาดง่ายสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับเพราะว่าทุเรียนที่เนี่ยมีมาต้นแรกเลยอ่ะอายุก็ประมาณเป็น100 ปีแล้วค่ะคือมันมีมานานมากแล้วทุเรียนที่เนี่ยเนื้อจะเหนียวแห้งหวานมันนะคะแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะจึงได้รับเป็นทุเรียน GI คือผลผลิตที่นี่ไม่เหมือนจากที่อื่นเขาทำงานวิจัยมาแล้วว่ามันมีไอโอดีแล้วก็วิตามิน E สูงกว่าที่อื่นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาสั่งซื้อกับ Thailand Postmart นะคะตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมาครับถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับท่านพลตำรวจเอกนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจเอกวินัยนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองท่านนะครับเพราะว่าถูกพาดพิงถูกกล่าวถึงนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจากท่านรองสุรเชษฐ์นะครับคุณผู้ชมครับก็เลยเรียนเชิญสองท่านมาเพื่อที่จะอธิบายความอีกด้านหนึ่งให้ครบถ้วนนะแล้วคุณผู้ชมตัดสินอีกทีหนึ่งนะครับมีประเด็นหนึ่งฮะทั้งสองท่านครับคือท่านบิ๊กโจ๊กเอาเอกสารให้ผมดูเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วที่มานะครับบอกว่าเนี่ยผมก็ถามท่านนะฮะทำไมไม่เอาไม่ส่งเรื่องหลักฐานต่างๆที่บอกว่าเนี่ยมีการทุจริตเลิกแล้วแต่เนี่ยส่งให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยก็เอาหลักฐานไปให้เขาดำเนินการสิครับทำไมออกมาร้องแบบนี้ท่านก็ให้ผมดูหนังสือฉบับหนึ่งนะฮะในรายการวันนั้นก็มาบอกเนี่ยวันที่20 สิงหาคมปีที่แล้วส่งเรื่องไปตั้งนานแล้วก็มีรายชื่อของตำรวจมีรายชื่อของบุคคลต่างๆที่มีการรับโอนเงินต่างๆแล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับยกตัวอย่างนะมีการโอนเงินสูงถึง130 ครั้งสรุปแล้วเอกสารฉบับนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วสิงหาคมเขาบอกนิ่งเฉยไปหรือเปล่าท่านไม่ทำอะไรเลยเหรอขออนุญาตเรียนคุณทินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านสุรเชษฐ์เนี่ยไม่ได้ทำหนังสือฉบับนี้ข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยถึงท่านผบ.ตร.แต่เพียงท่านเดียวท่านทำถึงนายกรัฐมนตรีด้วยฮะอ้างถึงเนี่ยของนายกลง21ของท่านผบ.ลง20แต่ถึงนายกเอาฉบับนี้ถึงนายกด้วยเหรอฮะเรื่องนี้เรื่องเดียวกันครับถึงท่านนายกด้วยนี่วันที่21 สิงหาคมก็ได้อ้างถึงที่ส่งผบ.ด้วยก็ข้อเท็จจริงในเรื่องเดียวกันที่มากล่าวหาแสดงว่าเรื่องนี้ท่านนายกรับรู้ครับนี่กระบวนการในรับรู้เนี่ยครับพอมีการกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยท่านนายกสมัยนั้นนะท่านนายกเศรษฐาเป็นนายกอยู่นะครับก็เอาเรื่องเข้าที่ประชุมกตล.ซึ่งผมกับท่านวินัยก็อยู่ในที่ประชุมด้วยอยู่ฮะแล้วก็เนี่ยเราพิจารณาเรื่องดังกล่าวเนี่ยตอนนั้นเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญกล่าวโทษกันมีข้าราชการตำรวจมีอะไรที่เกี่ยวพันกันนี่ครับก็ต้องทำความจริงให้กระจ่างนะครับก็ส่งเรื่องไปให้ตร.ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็สั่งการให้เจเลนะครับส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งเมื่อกล่าวหาท่านต่อศักดิ์ถูกไหมครับก็ต้องส่งไปให้นายก
ส่งไปนายกนะจนเปลี่ยนนายกเป็นท่านภูมิธรรมเนี่ยเพิ่งสั่งมานะครับสั่งมาเมื่อวันที่ 6 มีนาปี 68 จากสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาซึ่งตอนนั้นคุณทินถ้าเราพูดแต่ตัวหนังสือฉบับนี้มันก็จะเป็นตามเนี้ยก็อาจจะไม่เร่งรัดเท่าที่ควรเพราะตอนนั้นก็มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคู่กรณีทั้งสองส่วนมากมายแต่เอาละโดยสรุปกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการมีการตรวจสอบเอกสารมีอะไรก็ดำเนินการมาตามดับที่ผมเพียงแต่จะเรียนยืนยันนะครับเพราะว่าก็เห็นด้วยครับในหลักการที่จริงมันน่าจะเร่งรัดมากกว่านี้แต่ณเวลาเนี้ยจนมาถึงผบ.กิติรัตน์เนี่ยก็ดูรายละเอียดแล้วก็เห็นข้อจำกัดจริงๆคุณทินรู้ไหมครับเปลี่ยนประธานเนี่ยมา4 คนแล้วฮะสำหรับเรื่องนี้ครับเพราะว่าคนอยู่ปั๊บเกษียณปั๊บก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องทำเรื่องก็ต้องเรื่องขอคือขั้นตอนยอมรับว่าระเบียบกฎหมายเนี่ยมันอาจจะเละเทปแต่ล่าสุดเนี่ยเรื่องนี้ตร.มีบันทึกลงวันที่ 31โอเคต้องทำให้เสร็จภายใน11เนี่ยก็คงเป็นพรุ่งนี้แหละครับโอเคอย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอแนะคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ตอนนี้นะครับอย่างนี้เดี๋ยวจะพูดคุยกันเพิ่มเติมในรายละเอียดนะฮะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าตอนนี้ประชาชนเขาเฝ้ามองเรื่องนี้อยู่เพราะมันมีผลกระทบกับประชาชนเขาอยากรู้ว่าปัญหามันเป็นอย่างนี้แล้วทั้งสองท่านมีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างไรสร้างภาพพจน์ที่ดีให้กับตำรวจอย่างไรสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไรรับผลประโยชน์แก้ยังไงแล้วเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆติดตามนะฮะในออนไลน์เทเลดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CH HD News สำหรับทีวีนะครับลาทั้งสองท่านไปก่อนนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ครับยังอยู่กับท่านพลตำรวจเอกอังสนานนท์นะฮะท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านเป็นกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ผู้ทรงคุณวุฒินะครับรวมถึงท่านพลตำรวจเอกวินัยทองสองท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็นายกสมาคมตำรวจด้วยนะครับคุณผู้ชมคืออย่างนี้ฮะผมเข้าใจนะว่าผมอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตามอ่านคอมเมนต์ของหลายๆท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับความตั้งใจของรายการอย่างที่ผมบอกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่ท่านสุรเชษฐ์มาออกรายการนะฮะท่านพูดอยู่นะครับก็มีหลักฐานต่างๆที่นำมาโชว์แหละแล้วผมก็ไม่ยืนยันในข้อเท็จจริงที่ท่านพูดเนาะผมไม่ยืนยันได้ทั้งสิ้นแต่รับฟังและให้คุณผู้ชมรับฟังข้อมูลด้านหนึ่งแต่ในเวลาเดียวกันผมพูดในรายการเช่นเดียวกันว่าเราจะต้องยุติธรรมฟังความข้างเดียวมันไม่ได้เราก็ต้องฟังความให้ครบด้านท่านเอกกับท่านวินัยมาวันนี้เนี่ยไม่ได้มาจะเป็นคู่ขัดแย้งกับท่านสุรเชษฐ์นะครับนี่คือประเด็นแรกก่อนนะเอาให้ชัดก่อนเพราะว่าถ้าดูจากการแถลงการร่วมไม่มีข้อไหนที่บอกว่าจะดำเนินการกับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเลยแม้แต่ประโยคเดียวนี่ต้องฟังแบบเป็นธรรมนะครับไม่มีเลยเพียงแต่เขาตั้งคำถามว่าทำไมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถ้ามีหลักฐานต่างๆทำไมไม่ส่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคนดำเนินการให้เต็มสูบไปเลยไม่ใช่มาให้ข่าวแล้วก็ออกมาพูดในลักษณะเหมือนกับว่าโอ้องค์กรตำรวจนี่คือทุกคนเลวชั่วกันหมดเลยทำให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวตำรวจ 200,000 กว่านายทั่วประเทศเนี่ยก็มีส่วนที่ไม่พอใจแล้วรู้สึกว่าเจ็บช้ำอ่ะนะเพราะมันก็เป็นบ้านของพ่อแม่พี่น้องตำรวจถามว่าผมมีเพื่อนเป็นตำรวจนะฮะมีครับหลายท่านแล้วก็จะคุยกันแล้วก็จะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันว่าบางทีตำรวจก็ถูกมองภาพว่าเป็นภาพแบบอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าในอดีตถกไม่เถียงเราทำหลายประเด็นนะที่สมการนี่เกี่ยวข้องกับตำรวจอันนี้ผมเรียนท่าน2ท่านแบบตรงๆเลยนะครับว่าปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเจอที่มารายการเกือบ 99% ในสมการมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นตัวปัญหาอยู่แต่ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ 200,000 นายนะครับอันนี้ก็คือต้องยอมรับในประเด็นนี้เพราะฉะนั้นทั้งสองท่านมานั่งตรงนี้ก็อยากจะถามไปข้างหน้าด้วยซึ่งเป็นอีกหนึ่งคำถามที่จะถามว่าแล้วท่านจะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติที่ประชาชนหมดศรัทธากับองค์กรตำรวจอย่างไรนั่นคือหนึ่งที่ผมอยากจะหาคำตอบนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือทั้งสองท่านมาท่านไม่ได้มาพูดในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับทั้งสองท่านแต่เราก็ควรจะต้องฟังว่าขั้นตอนต่างๆที่มันมีที่ท่านรองโจ๊กตั้งข้อสงสัยอ่ะซึ่งเราก็สงสัยเหมือนกันนะท่านนะครับด้วยความเคารพเราก็สงสัยแล้วตกลงขั้นตอนจริงๆมันคืออะไรกันแน่แล้วผมก็ได้ข้อมูลคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนะข้อมูลผมคงไม่เล่าซ้ำแต่ว่าก็ได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ทำให้เห็นก็เห็นภาพชัดขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกทุกอย่างมันมีเป็นเอกสารนะฮะซึ่งถ้าใครสงสัยผมว่าไปดูตามเอกสารราชการด้วยนะครับอันนั้นก็ว่ากันอีกส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับแต่ก็ยังมีหลากหลายประเด็นที่คงต้องเรียนถามท่าน2ท่านแบบตรงไปตรงมาเมื่อสักครู่นี้ถามในเรื่องของวันที่20 สิงหาคม 67
ท่านรองสุรเชษฐ์บอกว่าได้ส่งหนังสือไปถึงผบตรแล้วทำไมไม่เห็นดำเนินการอะไรเลยล่ะจะมาว่าผมวันนี้ได้ยังไงผมถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมนี่คือในมุมของท่านนะใช่ไหมฮะถ้าสรุปแบบชาวบ้านอ่ะฉันโดนทำแบบไม่เป็นธรรมอ่ะฉันยื่นเรื่องไปตั้งแต่ปี67แล้วอ่ะสิงหาแล้วทำไมดูนิ่งเฉยเอาแหละท่านเอกก็อธิบายด้วยหนังสือเช่นเดียวกันครับ21 สิงหาครับฉบับเดียวกันที่ส่งเรื่องไปให้ผบตรเนี่ยส่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันครับแต่ในระหว่างนั้นมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายเจเลตำรวจเปลี่ยนไป4ท่าน4นายใช่ไหมฮะมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้การดำเนินการล่าช้าต้องยอมรับมันล่าช้าอันนี้คือท่านยอมรับแบบตรงไปตรงมาผู้ใหญ่พูดคำไหนคำนั้นว่าล่าช้าจริงๆครับแต่ในเวลาเดียวกันสังคมก็ตั้งข้อสงสัยให้ท่านนะเดี๋ยวถามท่านวินัยด้วยนะครับแบบนี้มันเป็นกระบวนการเตะถ่วงหรือเปล่าเตะถ่วงให้มันล่าช้าออกไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับผมเรียนคุณทินเลยนะครับประเด็นแรกในเรื่องของกระบวนการในเรื่องนี้รายงานรายละเอียดก็อยู่อย่างนี้ครับที่ผมเรียนก็เป็นข้อเท็จจริงก็ยอมรับนะระบบราชการก็อาจจะเละเทะนะครับเพราะว่ามันเป็นไปต้องทำตามกฎหมายบอกเปลี่ยนกรรมการต้องรายงานต้องขออนุมัติเนี่ยแต่ณเวลานี้ก็โดยสรุปเพื่อตอบยืนยันว่าที่ท่านส่งมาแล้วเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ได้ทำเนี่ยต้องเรียนว่าไม่เป็นความจริงทำแต่ผมสรุปเลยอย่างที่คุณทินสรุปถูกทำช้าซึ่งตรงเนี้ยเราพูดคุยกับคุณวินัยแล้วนะผมคิดว่าต่อไปเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยตรงนี้ต้องชมเชยหยิบประเด็นมาตรงนี้เราดีใจแล้วเราก็ไม่ทราบเราก็ไม่ใช่ไปลงรายละเอียดทุกเรื่องด้วยความเคารพก่อนหน้าที่จะไปยืนแถลงข่าวท่านวินัยไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนว่ามีการไม่เคยรู้ว่าท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยเอาเอกสารมามอบไม่ได้มาดูในรายการก็เลยไม่รู้ว่าที่มาที่ไปแต่พอเราถามเนี่ยเราก็เลยอยากจะรู้ก็ไปติดตามมาก็ได้ผลอย่างที่คุณเรียนคุณทินนะครับแล้วเราก็ยืนยันนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจทั้งสองคนท่านจะไปช่วยติดตามกันเร่งรัดกันต่อไปก็หวังว่าเนี่ยน่าจะมีผลสรุปในส่วนของการดำเนินการในการที่จะเอาความผิดตามที่ท่านกล่าวโทษในหนังสือฉบับนี้นะครับโอเคแต่อีกประเด็นนึงก่อนที่จะไปที่ท่านวินัยนะครับและ200 กว่านายคือไม่ใช่มีแค่ผู้ใหญ่ที่ท่านสุรเชษฐ์บอกนะวันนั้นท่านก็ให้ผมดูเอกสารนะแล้วบอกนี่ไงคุณทินดูเดี๋ยวเปิดรายชื่อโอ้โหเป็นร้อยเลยนะเขาบอกแล้วเนี่ยเป็นร้อยแล้วไม่ดำเนินการอะไรเลยเหรอเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีท่านกรตลท่านหนึ่งนะไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งก็พูดถึงการชี้มูลนะครับประเด็นแรกที่คุณทินตอนนี้ชัดเจนแล้วก็บอกว่านอกจากนี้ก็ยังชี้มูลตำรวจว่าทำผิดในเรื่องนี้อีก200 คนท่านก็ตั้งคำถามนะว่าทำไมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ให้พวกนี้ไม่ตั้งกรรมการวินัยพวกนี้หรือไม่ให้ออกจากราชการเหมือนอย่างท่านผมเรียนนี้นะครับเรื่องนี้ก็มาจากฐานที่ทนายสิทธาเนี่ยไปกล่าวโทษกรตลเนี่ยประเด็นแรกผมขอชี้แจงนะครับผมไปติดตามเรื่องนี้เพราะเห็นว่าถ้ามันเป็นจริงตามนั้นเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติบกพร่องแต่ปรากฏว่าเมื่อไปสอบถามนี่ท่านสุรเชษฐ์ก็มาใช้คำเพิ่มเติมประเด็นนะครับอีกแล้วว่าผมเป็นกตลไปก้าวไกลซึ่งจริงผมไม่ได้ไปก้าวไก่การไปติดตามความคืบหน้าระบบการทำงานแห่งชาติตอนนี้มันต้องเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลครับมันต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ผมไปสอบถามดูก็ได้ข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้มีการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินจากหลักฐานที่ท่านส่งไปให้หรืออะไรทั้งหมดเนี่ยนับพันรายการนะโอนไปให้สลิปอะไรต่างๆเนี่ยตรวจย้อนหลังไป5 ปีนะครับขั้นตอนนะครับก็อย่างที่เรียนคุณทินนะครับเหมือนอย่างท่านต่อศักดิ์ถ้าเบื้องต้นถ้าฟังได้ว่าใครผิดถูกยังไงต้องมีมติมารับทราบข้อกล่าวหานะครับเมื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วถึงจะชี้มูลแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้กรตลเนี่ยยังอยู่ในระหว่างดำเนินการยังไม่ได้มีการเรียกใครมารับทราบข้อกล่าวหาเลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอีก2 คนที่ว่าเป็นตำรวจเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ว่าใช่ตำรวจหรือไม่เพราะว่าเขาจะต้องตรวจสอบก่อนไอ้คนที่มีรายชื่อเนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่เพราะว่าถ้าไม่เป็นตำรวจเนี่ยเขาไม่สามารถดำเนินการได้นี่คือข้อเท็จจริงขอยืนยันว่าโดยสรุปเพราะฉะนั้นที่ไปสรุปว่าท่านผบ.ต่อศักดิ์ทำผิดตำรวจอีก200 คนทำผิดก็ข้อเท็จจริงตามที่เรียนมานะครับท่านไม่ได้จะในประเด็นนี้หน่อยนะครับผมประเด็นนี้สำคัญเหมือนกันครับคือผม2 คนเนี่ยสัญญาว่าผมจะไปตามเรื่องนี้นะแต่ผมเคยสอบถามว่าผมเชื่อว่าข้อมูลพวกนี้ที่มีตำรวจ30 กว่านายเนี่ยเป็นข้อมูลเดิมซึ่งทนายสิทธาเนี่ยได้นำไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วในขณะนี้ข้อมูลอันนี้ก็อยู่ในการพิจารณาของปปช.แล้วเพราะนั้นถามว่า
ท่านสุรเชษฐ์ท่านเอาข้อมูลอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลเดิมที่ทนายสิทธาเอามาร้องหรือเปล่า ประเด็นคือร้องไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยคุณเอาพวกเนี้ยมาร้องซ้ำถามว่าขณะเนี้ยถ้าเป็นอันที่เดิมเนี่ยมันไปอยู่พิจารณาของปปชแล้วนะซึ่งมีมติให้ท่านต่อศักดิ์ไปละ ประเด็นที่เป็นปัญหาถามว่ามันไม่จบเพราะอะไรไหมขบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าเนี่ยในขณะนี้ถามว่าเรื่องของท่านต่อศักดิ์เรื่องของท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปอยู่ปปชสองปีกว่าแล้วผมกำลังจะชวนคุณอาชญะหรือใครก็แล้วแต่เราไปที่ปปชเลยไปตามเรื่องว่าเอ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันไปถึงไหนยังไงเนี่ยทำไมมันพิจารณาล่าช้าสองเรื่องนะเรื่องท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับเว็บพนันท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกกล่าวหาว่าเว็บพนันทั้งสองฝ่ายเนี่ยเรื่องนี้ส่งไปตั้งนานแล้วไปตามครับอันนี้จะชวนคุณอัจฉริยะหรือใครก็แล้วแต่ไปเลยไปด้วยกันเลยไปเลยนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากไปตามคือเรื่องการร่ำรวยผิดปกติแล้วรายงานทรัพย์สินนั้นอันเป็นเท็จกรณีปืน200กระบอกที่ท่านรายงานปปชไปแล้วก็เขาก็ถามว่าตังค์ที่ไหนมาซื้อเราไปพบพยานหลักฐานว่าเจ้าที่ปปชเนี่ยร่วมกันเขาเรียกอะไรสร้างหลักฐานช่วยโดยไปเอาเซียนอังเนี่ยมาเช่าพระอดีตผู้ว่า30กว่าล้านให้รางวัลพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์10กว่าล้านเนี่ยเรื่องนี้พยานหลักฐานพร้อมถ้วนสมบูรณ์ไปตามที่ครับมีข่าวว่ามีคนจะช่วยกันอยู่ปปชฮะเดี๋ยวคุณนายชะไปตามกว่าผมอันนี้ถือว่าชวนเลยไหมฮะชวนเลยฮะผ่านรายการถกไม่เถียงเลยฮะท่านวินัยชวนท่านอัจฉริยะชวนเลยรัตนพงศ์นี่3เรื่องแล้วนะฮะคือเรื่องท่านต่อศักดิ์ท่านสุรเชษฐ์2เรื่องผมชวนไปที่สน.บางรักกรณีคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินตรวจพบว่ามีเงินจากเว็บพนันเนี่ยเข้าบัญชีคนสนิทท่านแล้วท่านเอาไปซื้อประกันกับท่านกับภรรยา10กว่าล้านพอมีเรื่องมีราวก็ไปเวียนคืนกรมธรรม์ถอนออกการถอนออกเนี่ยเขาก็ต้องโอนชื่อก็คือโอนเข้าบัญชีท่านกับภรรยาปปงจะไปอายัดท่านขอทุเลาหลังจากนั้นท่านถอนเงินไปกับหมดเรื่องเนี้ยปปงกล่าวหาท่านเรื่องฟอกเงินผมจะไปถามสิไอ้ตำรวจเนี่ยคุณกลัวอะไรยังไงเนี่ยเป็นปีแล้วเหมือนกันดองอยู่เป็นปีเหมือนกันนะฮะทำไมไม่ส่งจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องไม่เกี่ยวอีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะชวนท่านอาชะไปกับผมไปที่ปปงกรณีกลุ่มบุคคลเนี่ยประมาณ13-14คนเนี่ยมีตำรวจน้อยมีคนภายนอกแล้วมีตำรวจใหญ่ไปคุมเนี่ยไปซื้อขายทองคำแท่งหลายร้อยล้านคณะไอ้เจ้าของร้านเนี่ยก็ระบุหมดวันนี้มาคนละ1.9 ล้านอะไรเนี่ยนะแล้วใครมาคุมเรื่องนี้ส่งมาที่ปปงเจ้าหน้าที่ดองอยู่ชวนคุณอัจฉริยะว่าเฮ้ยไปถามเลขาดิเลขารู้เรื่องเพราะเรื่องนี้มาคุยให้ผมฟังเฮ้ยเลขาปปงเลขาปปงเดี๋ยวคุณอัจฉริยะไปกับผมนะไปถามเลขาปปงว่าคุณดองเรื่องเนี่ยคุณจะช่วยเขาเหรอคุณไม่อยากรู้เหรอว่าเฮ้ยมันไอ้กลุ่มพวกเนี้ยมาซื้อกันตั้งหลายร้อยล้านเนี่ยมันเอาเงินที่ไหนมาครับนะดูตามสภาพตำรวจน้อยไอ้เนี่ยนอมินีก็เลยอยากจะหาข้อเท็จจริงว่าเฮ้ยเรื่องนี้ทำไมคุณไม่ตรวจสอบเนี่ยขบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าเนี่ยมันถ้าพวกนี้ชี้มาผมไม่ว่าจะผิดจะถูกไม่ได้บอกว่าเฮ้ยใครเนี่ยคือถ้าไม่ผิดต้องไม่ผิดแต่ถ้าผิดแล้วพวกคุณช่วยถูกนะเรื่องนี้ไม่จบเรื่องพวกนี้ไม่จบเรื่องพวกนี้มันเป็นมหากาพย์ผมบอกไงเจ้าที่ทุกส่วนท่านเห็นไหมไปมีอยู่ส่วนไหนเนี่ยมักจะมีข่าวถึงการวิ่งเต้นซื้อขายให้ช่วยเหลือกันด้วยเงินจำนวนมหาศาลแล้วพอไม่ได้ดังใจก็ปล่อยคลิปเสียงคลิปภาพปปชผมเตือนนะว่าถ้าท่านไม่พิจารณาตามพยานหลักฐานด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยเรื่องนี้ไม่จบถ้าไม่ผิดต้องไม่ผิดแต่ถ้าผิดแล้วคุณบอกถูกนะผมจะตามเรื่องนี้เพราะฉะนั้นที่ท่านพูดมาทั้งหมดนะครับคือท่านพูดเพิ่มเติม
กับสิ่งที่จะไปตามใน ครับ เอกสารของท่านสุรเชษฐ์ ครับ ที่บอกว่าวันที่ 20 สิงหาคมปี 67 ปีที่แล้วได้ส่งไปให้ เนี่ย ผบตร ผมจะตาม และส่งไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ในวันที่ 21 สิงหาคมปีที่แล้ว ท่านจะตามเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ และท่านก็จะตามเพิ่มเติมที่ท่านพูดทั้งหมดใช่ไหมครับ จะชวนคุณอัจฉริยะ และจะชวนคุณอัจฉริยะด้วย ชวนท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ด้วย ถ้าท่านจะไปกับผมนะ เพื่อที่จะจีเรื่องราวนี้ แต่ผมเชื่อท่านไม่ไป หมายถึงสองท่านไม่ไปเลยทั้งสองท่าน ผมเชื่อว่าคุณอัจฉริยะก็ดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ดี ไปตามเรื่องพวกนี้กับผมไหม แต่ท่านจะไม่ใช่ว่าเอาเรื่องอื่นๆมาบดบังเรื่องที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะฮะ คือในขณะเนี้ยมันต้องเรื่องนี้ต้องเคลียร์เนี่ยนะท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เขาบอกผมเกลียดชังอ่ะผมถามนะว่าความเกลียดชังของผมมันไปก่อให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆได้ยังไงอ่ะพวกนี้ผมมึงบอกกรรมไงกรรมใครกรรมมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องนี้มันต้องกระจ่างแล้วทั้งสองท่านบอกว่ากำลังจะผมเนี่ยมาขวาดปลวกผมจะไปร่วมกับท่าน แล้วผมจะเสนอนะว่าเรานอกจากขวาดปลวกแล้วเนี่ยเห็ดหาวลิ้นไลที่มันมาเกาะอาชีพตำรวจหากินร่ำรวยกันเป็นร้อยๆล้านเนี่ยขวาดซะทีเดียวเลยให้หมดไปเนี่ยเพื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้ดีขึ้น ชวนอย่างนี้เลย ชวนเลยครับ ผมก็จะไปขวาดกับท่าน ผมว่าคุณ นี่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเจตนาเนี่ยเพราะอะไรผมเป็นคนพูดด่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมากที่สุดเนี่ยจำได้ไหมตำแหน่งพ่อตำแหน่งแม่มึงเอามาขายกันนะครับผมพูดในกตลผมบอกว่าเฮ้ยต้องเอาเจเลไปจับตำรวจเนี่ยเหมือนจับโจรนะเนี่ยถามว่าเราเนี่ยอยากเห็นทุกสังคมต้องมีตำรวจอยากเห็นตำรวจดีนะครับต้องช่วยกันครับคือการจะไปปฏิรูปตำรวจเนี่ยต้องเกิดจากความสร้างสรรค์ว่าเฮ้ยเนี่ยไม่เคยสอบถามความขาดแคลนให้หากินเองผมขอบคุณสสพนิดาที่มาอภิปรายงบน้ำมันรถยนต์นะเดือนละ 3,000 วันละ100ครับ3 ลิตรเนี่ยวิ่งทั้งวันนะท่านอภิปรายเนี่ยแล้วเนี่ยตอนนี้ได้เพิ่มมา 7,000 ก็ไม่พอถามว่าอย่างเงี้ยไม่เคยสอบถามความขาดแคลนแล้วก็มาปล่อยให้ตำรวจไปหากินกันเองอย่างเงี้ย โอเคผมเข้าใจประเด็นท่านแล้วผมว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องลองทำความเข้าใจว่าสองท่านที่อยู่ในรายการตอนนี้คือท่านนั่งอยู่ในสถานะอะไรนะฮะท่านไม่ได้เป็นผู้บัญชาการหรือไม่มีตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรฮะตำแหน่งในราชการณปัจจุบันเพราะท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วทั้งสองท่านเพียงแต่ท่านเข้ามาอยู่ในกตรใช่ไหมฮะด้วยความทรงคุณวุฒิของท่านก็เข้ามาอยู่ตรงนี้แต่ถามว่าท่านไม่ได้เป็นผู้ที่จะต้องไปนั่งทำสำนวนไปจับหรืออะไรไม่เกี่ยวผมว่าต้องแยกตรงนี้ให้ชัดก่อนมันถึงจะรู้ว่าสถานะของทั้งสองท่านที่มาพูดวันนี้คือสถานะอะไรเพราะบางท่านผมเห็นด้วยความเคารพนะฮะท่านบอกว่าอ้าวก็มีแต่พูดทำไมไม่ทำนะก็ไปจับเองเลยสิอะไรประมาณนี้คือแบบเดี๋ยวก่อนนะผมว่าอาจจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองท่านในมุมนี้ก่อนรถทัวร์จะลงผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมเชื่อว่าเราจะต้องฟังความให้รอบด้านให้ชัดเจนไม่ได้พูดเพื่อที่จะเข้าข้างหรือเอาใจหรืออะไรยังไงแต่วันนี้ผมต้องการข้อเท็จจริงเท่าที่ทั้งสองท่านจะพูดได้เพราะบางอย่างมันเป็นเอกสารทางราชการซึ่งมันเป็นความลับมันคงไม่สามารถที่จะมานั่งเปิดเผยทุกอย่างให้เห็นได้ยกตัวอย่างเช่นท่านสุรเชษฐ์ก็ไม่ได้เอาแล้วก็ไม่ได้เอาขึ้นจอนะวันนั้นเราก็พูดในประเด็นนี้เอาล่ะเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นการที่จะดึงเกมใช่ไหมเท่านี้เองฮะที่คุณผู้ชมเขาสงสัยแล้วบอกว่าเนี่ยทั้งสองท่านออกมาแถหรือเปล่าไม่ได้เป็นการดึงเกมและไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานใช่หรือไม่ก็ที่เรียนไปทั้งหมดเนี่ยทีมจะเห็นว่าข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานแล้วกฎหมายระเบียบต่างๆ3 องค์ประกอบเนี่ยมันจะต้องพิจารณาควบคู่กันไป ซึ่งตรงเนี้ยผมก็เรียนนะครับผมก็ใจร้อนผมก็อยากจะรู้เลยว่ามันจะออกหัวออกก้อยอย่างไรแต่มันต้องเป็นไปตามลำดับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสุรเชษฐ์ท่านต่อศักดิ์ท่านมีสิทธิ์โต้แย้งมีสิทธิ์หาพยานหลักฐานผมพูดยืนยันไว้ในหลายเวทีนะครับว่าทั้งหลายทั้งปวงนะครับไม่ว่าท่านจะรักท่านจะชอบท่านจะมี FC ท่านจะเชียร์อะไรไปเนี่ย
ก็เรียนนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องมาพูดข้อเท็จจริงอีกบางส่วน เพราะหลาย ๆ เรื่องอย่างที่คุณทินได้เกริ่นนะครับผมไม่ได้มาโต้แย้งณเวลาเนี้ยท่านก็ ไม่ได้ขัดแย้งกับท่าน ไม่ได้ขัดแย้งไม่ได้เอาเราพูดในข้อเท็จจริงที่ท่านพูดเนี่ยเราก็จะมาขยายความไม่เห็นนะครับว่ามันครบถ้วนหรือไม่ข้อเท็จจริงที่ท่านพูดยังมีอีกหลายกรณีที่ท่านไปพูดนะครับแม้กระทั่งอย่างในประเด็นที่ว่าผมเนี่ยไปเอาข้อมูลอะไรมาในส่วนนี้เราก็เห็นว่าไอ้เรื่องกรตลเนี่ยที่บอกตำรวจ200 คนเนี่ยเราก็อยากจะรู้นะครับแล้วก็อยากจะ follow ผมว่ามีอีกหลายประเด็นแม้กระทั่งเนี่ยผมก็มั่นใจนะครับที่มีโอกาสได้ทำงานที่จริงกับท่านวินัยก็สนิทสนมคุ้นเคยทำงานมาด้วยกันเนี่ยตั้งแต่หลาย10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันนะครับว่าข้อมูลต่างๆที่ท่านมีเนี่ยท่านไม่ได้มีเฉพาะในส่วนตำรวจที่ท่านพูดนะฮะท่านยังมีส่วนของปลวกของเห็บที่มาหากินกับตำรวจมาในรูปแบบต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าถึงเวลาถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราก็ยินดีผมก็ยินดีนะครับที่จะไปมีส่วนร่วมในการดำเนินการต่างๆถ้าอย่างนี้การเชิญคุณอัจฉริยะรวมถึงเชิญท่านบิ๊กโจ๊กด้วยเนี่ยไปกับท่านวินัยเลยไปที่ปปชเลยไปตามเคสต่างๆทั้งหมดเลยใช่ ถูกต้องไหมฮะรวมถึงตามเคสของท่านสุรเชษฐ์โดยตรงด้วยใช่ไหมฮะครับเพราะมีประเด็นเรื่องของตกลงมันยังไงกันแน่เพราะจะผิดจะถูกเนี่ยมันต้องมีองค์กรกลางในขณะนี้เป็นคนตัดสินนะครับไม่ใช่ท่านตัดสินว่าท่านบิ๊กโจ๊กถูกหรือผิด ถ้าผิดก็ผิดถ้าถูกก็ถูกนะฮะคือเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาไม่มีอะไรไปเข้าข้างใครนะครับคือโอเคเข้าใจฮะแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านบิ๊กโจ๊กพูดค่อนข้างน่าสนใจในประเด็นนี้คือว่าจะต้องสั่งพักงานหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตั้งวินัยร้ายแรงภายในระยะเวลา1 ปีหากเกินระยะเวลา1 ปีก็ไม่สามารถที่จะทำเรื่องของวินัยร้ายแรงได้ในกรณีของท่านบิ๊กโจ๊กปุ๊บปั๊บวินัยร้ายแรงออกจากราชการไว้ก่อนถูกไหมฮะแต่ของท่านต่อศักดิ์นี่คือท่านบิ๊กโจ๊กพูดนะฮะลากยาวจนเกิน1 ปีก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปให้สั่งพักราชการได้ผมเรียนคุณทินไงครับว่ากฎหมายและระเบียบในการปฏิบัติต่อ2 ท่านต่างกันอำนาจในการดำเนินการของท่านผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยเป็นอำนาจโดยอิสระของคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเรื่องทั้งหมดที่ล่าช้าที่เพิ่งจะมีมติให้รับทราบข้อหาเป็นการขบวนการของกรตล.สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยและไม่สามารถที่จะไปเร่งรัดไม่สามารถที่ไปสั่งการว่าคุณต้องพิจารณาผิดถูกโดยภายในกำหนดระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏเพราะเรื่องอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องของท่านผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยธนาสิทธาไปร้องกรตล.เขามีหน้าที่จะเอาโทษทางวินัยท่านผบ.ต่อศักดิ์เขาก็รับสอบกันมาเรื่อยเนี่ยจนพ้นระยะเวลาดังกล่าวไปแต่ที่ท่านพูดมาทั้งหมดบางครั้งเนี่ยผมก็เรียนนะครับหลายครั้งแล้วเนี่ยถามว่าท่านพูดความจริงไหมท่านก็พูดความจริงแต่เป็นความจริงบางส่วนเหมือนอย่างกรณีอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยที่มาบอกว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องชี้มูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องล่าช้าจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสรุปนะครับถ้าเรื่องนี้กรตล.สามารถทำได้เสร็จแต่กรตล.เขาก็มีเหตุผลพิจารณาเนี่ยว่าโอ้โหคนเกี่ยวข้องตั้งเยอะธุรกรรมนะครับ5 ปีเนี่ยเขาตรวจสอบย้อนหลังเป็น1,000 กว่ารายการเนี่ยคุณทินเข้าใจไหมไม่ใช่หยิบอะไรขึ้นมาบอกแล้วคนนี้ผิดคนนี้ถูกอะไรเนี่ยเขาจะต้องเอาไปแอดพูฟเหมือนอย่างที่ท่านวินัยไปพูดอีกในรายการเนี่ยผังอะไรต่างๆเนี่ยนึกออกไหมที่มาอ้างมาอิงอะไรเนี่ยพอบอกปั๊บเนี่ยแม้แต่คุณทินเนี่ยโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้เหรอใช่มาพูดตรงนี้เอาสนุกเอามันเรียกเรตติ้งอะไรได้แต่ถามว่าณเวลาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะเอาเป็นหลักฐานกล่าวโทษอะไรเนี่ยกรตล.เนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบเพราะยกตัวอย่างว่าเขาไปชี้มูลผิดส่งเดชเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาสามารถใช้สิทธิ์นะครับต่อสู้ได้มีศาลปกครองสูงสุดที่จะพิจารณาสอบทานครับแต่กรณีของท่านถ้าย้อนกลับไปท่านสุรเชษฐ์เนื่องจากว่ามีการออกหมายเรียก3 ครั้งแล้วมีออกหมายจับมันต่างกันครับในจุดนี้ผมว่าต้องทำความเข้าใจจุดนี้ก่อนนะโบเพราะว่าตรงนี้มันสำคัญนะในรายละเอียดตรงนี้ถูกต้องไหมครับคือเรื่องเนี้ยพนักงานสืบสวนของ ICT4 เนี่ยได้ทำการสืบสวนเรื่องของท่านสุรเชษฐ์เนี่ยมาเป็นปีก่อนที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานว่าท่านเกี่ยวข้องเนี่ยแล้วถึงไปร้องทุกข์กล่าวโทษและขอออกหมายจับท่านก็ไปต้องหาคดีอาญาอันนั้นแหละพอต้องหาคดีอาญาปั๊บพอก็ต้องตั้งกรรมการส่วนของท่านต่อศักดิ์เนี่ยทนายสิทธาโอเคเอามาเนี่ยหลังท่านสุรเชษฐ์นะแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความรับเขาเรียกการตรวจสอบว่าจะผิดไม่ผิดเนี่ยมันเป็นอำนาจหน้าที่ปปช
เมื่อปปชชี้มูลผิดเนี่ยส่งเรื่องมาเนี่ยตั้งกรรมการแต่ในขณะนี้เขายังไม่ผิดยังไม่ได้ชี้ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจะไปบอกว่าสองมาตรฐานไม่ได้ แต่ผมอยากจะไอ้นี่อีกอันหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจเนี่ยคือในขณะนี้การเข้ามากล่าวหาโดยไม่มีพยานหลักฐานเนี่ยเอาผมยกตัวอย่างคุณอัจฉริยะเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยในขณะนี้มีเว็บพนันกันตั้ง 2-3 หมื่นรายเนี่ยแล้วรับเงินกันเดือนละ 300-400 อ่ะปีนึงเดือนละ 300-400 ล้าน400 ล้านแล้วก็ปีละ4,000 กว่าล้านเมื่อวานนักข่าวไปถามว่าเอ้ยคุณอาชะคุณมีพยานหลักฐานไหมว่าไปกล่าวหาเขาเนี่ยที่รับกันเนี่ยนะหรือคุณไปไล่สิว่าที่คุณบอกอะไปไล่มาได้สัก500ไหม500ชื่อคุณบอกมีเป็น 2-3 หมื่นน่ะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องพูดตามพยานหลักฐานไม่ใช่พูดเอามันนะครับผมจะชวนคุณทีมไปดูเรื่องนี้อีกอันหนึ่งไม่ชวนเลยนะครับมีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งโอเคคุณผู้ชมฟังนะมีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งไงต่อฮะเมื่อวันที่28 เดือน 1 ปี 68เนี่ย28 เดือน 1 ปี 68โอเคโทรไปหาตำรวจที่ไซเบอร์คุยกันอยู่24 นาทีให้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยดูแลเดือนละ500,000ผมจะชวนคุณอัจฉริยะเนี่ยไปที่เลยคือตอนนี้ด้วยคุณไปเอาผังอะไรต่างๆจนตำรวจมันกลัวไม่มีค่าใครมาไอ้นี่นะผมจะชวนคุณอัจฉริยะเลยว่าไปดูนะแล้วนอกจากนั้นพอวันรุ่งขึ้นก็โพสต์ข้อความเนี่ยผมคิดว่าเรื่องที่คุยกันแล้วโยนกันไปโยนกันมาก็ไม่ต้องก็ได้ครับพี่ผมหาได้ไม่ต้องคุยกันเสียเวลาอันเนี้ยให้ดูเลยฮะผมจะชวนท่านอัจฉริยะไปตรวจสอบเลยครับตอนนี้ตำรวจเนี่ยมันพอเห็นผมมาต่อสู้เรียกร้องให้ความเป็นธรรมได้เขาพร้อมคุณอัจฉริยะไปกับผมเลยนะประเด็นที่ผมออกมาพูดไม่ใช่ว่าผมไปป้องตำรวจเลวนะแต่ผมกำลังจะพูดว่าไอ้คนที่ออกมาดีว่ารักชาตินะไม่มีอะไรเนี่ยแล้วไปบอกว่ารู้ว่ามีตั้ง 2-3 หมื่นรายแล้วคุณก็ไปบิ๊กโจ๊กไปเอาเอกสารนี้ท่านยังบอกเลยเอ้ยข้อมูลนี้เป็นของคุณอัจฉริยะผมก็เชื่อหรือยังไม่เชื่อประเด็นที่อย่างเงี้ยแล้วคุณเอามาพูดเนี่ยนะมันทำให้เกิดความเสียหายตอนนี้ตำรวจเขาไม่กลัวคุณละเขาพร้อมที่จะเอาหลักฐานอันนี้คุณไปที่ไซเบอร์กับผมนะเราไปดูไลน์เอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์มันไม่สามารถจะลบและเปลี่ยนแปลงได้อย่างนี้นะฮะมีคนไล่ให้ผมไปอยู่กับท่านด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรทัวลงนี่แหละ ไม่เป็นไรผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะครับไม่เป็นไรครับคุณสามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่โกรธเคืองกันนะฮะผมแค่ขอพูดอีกนิดนะเชิญนะท่านนะผมเนี่ยกับพี่เอกออกมาเนี่ยเขาเอาโพลขึ้นมาว่าเชื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์7-80เฉยๆด่าผม 100% ผมเนี่ยฝากออกมาเนี่ยเพื่อต้องการแสดงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นความจริงคืออะไรใครดีใครชั่วเนี่ยนะแล้วสุดท้ายเนี่ยผมไม่โกรธท่านนะเพราะท่าน FC ท่านชอบกันท่านไม่เห็นเอกสารแต่ถ้าสมมุติว่าองค์กรกลางชี้ว่าคนนี้ผิดคนนี้อะไรเนี่ยท่านเนี่ยผมเชื่อว่าท่านจะมาขอบคุณผมที่ผมกล้าฝ่ากระแสเนี่ยออกมาเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับเราไม่สามารถที่จะฟันธงหรือยืนยันได้เพราะเราไม่ใช่ศาล สุดท้ายมันอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมไฟนอลสุดท้ายครับคือศาลท่านตัดสินพอตัดสินเสร็จปุ๊บก็ยังมีศาลต่อไปอะไรก็แล้วแต่จนสุดท้ายเป็นที่สิ้นสุดตอนนั้นแหละครับ มันถึงจะวัดกันว่าสรุปแล้วผิดถูกเป็นยังไงในระหว่างทางเราสามารถที่จะพูดคุยกันคนนี้พูดทีนึงคนนั้นพูดทีนึงอันนี้ได้เลยก็พูดตามความเหมาะสมที่ท่านเห็นสมควรว่าควรจะพูดอันนี้เราเป็นสื่อกลางให้ในการอธิบายและมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมพยายามหลีกเลี่ยงจะไม่ทำก็คือว่าเอาคนมาหน้าจอแล้วก็มาสู้กันเพราะบางทีเขาไม่ได้ยินดีที่จะมาร่วมอยู่ในเวทีเดียวกันให้ความเป็นธรรมก็คือคนหนึ่งพูด
อีกคนหนึ่งตอบถ้าสมมุติต้องการที่จะอธิบายเพิ่มเติม เราก็จัดให้อีกเวทีหนึ่งอีก1 วันได้ไม่มีปัญหานะครับแต่สิ่งที่ท่านวินัยพูดแล้วก็บอกสื่อสารไปที่คุณอัจฉริยะก็คือเชิญชวนไปที่ปปช.ขอผมอีกนิดได้ไหม เชิญครับ ในขณะเนี้ย เนี่ยคุณอัจฉริยะเนี่ยด่าตำรวจเงียบด่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเงียบด่าพบตรเงียบตอนเนี้ยแกเล่นใหญ่อะแกไปบอกว่าตำรวจติดตามรอบตัวท่านนายกนะรับเงินจากสแกมเมอร์นะผมกราบเรียนท่านนายกเรียกตัวไปแล้วก็เอาตำรวจติดตามท่านมายืนแล้วให้คุณอัจฉริยะชี้เลยคนไหนรับแล้วถามเขาด้วยว่ามีพยานหลักฐานรองรับไหมไม่ใช่มาพูดเอามันเอาว่ากันไปตามพยานหลักฐานเอาเลยถ้าคุณไม่กลัวนะมาพาผมจะพาคุณไปทั้งสองท่านฮะท่านเอกครับด้วยความเคารพเป็นเพราะว่าตำรวจต้นทุนต่ำหรือเปล่าพูดตรงๆที่นี่ไงครับเนี่ยผมถึงบอกผมยอมรับว่าอย่างเงี้ยเพราะนั้นพวกผมถึงได้ถูกทัวร์ลงนะเราพยายามทุกสังคมต้องมีตำรวจนะแล้วไม่มีชาวบ้านเสียภาษีแล้วมาจ้างตำรวจมานั่งรีดไถเพราะนั้นเราต้องแก้ไขก็ยังบอกนะจะปฏิรูปเนี่ยต้องถามว่าเขาขาดแคลนหรือไม่มาแล้วทำทุกอย่างนะมึงชั่วมึงอะไรก็จัดการออกไปเลยต้นทุนต่ำนะอันนี้พูดตรงๆครับด้วยความเคารพเลยสังคมเขาอาจจะมองเป็นที่รับทราบรับรู้กันไปและจะทำยังไงอันนี้ผมจะไปแล้วจะทำยังไงให้ต้นทุนไม่ต่ำอย่างนี้เรียนคุณทินนะครับนี่คุณท่านวินัยพูดไปบ้างแล้วนะครับณเวลาเนี่ยมันเวลาเราพูดถึงเรื่องการปฏิรูปตำรวจอย่างที่คุณทินพูดเนี่ยแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยที่ท่านรองสุรเชษฐ์ก็ไปพูดว่าสภามีมติเป็นเอกฉันท์เพราะตำรวจเนี่ยเหมือนกับฟังดูแล้วตำรวจตอนนี้มันชั่วมากมันเลวมากจะต้องเอาอะไรไปอยู่กับคนนู้นแยกคนนี้ไปคือในหลักการเรื่องปฏิรูปเนี่ยผมเรียนนะครับเรารับทราบปัญหามันเหมือนเหรียญสองด้านปัญหาในการทำงานตำรวจเนี่ยมันก็แน่นอนพูดไปมันก็ซ้ำซากใครไปพูดเอาบันเอาโก้เอาเก๋เอาบินมีความรู้เยอะแยะมากมายในเรื่องโครงสร้างเรื่องงบประมาณนะครับกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องก็อยู่ในกรอบสามัญนะครับเราเห็นด้วยนะครับสองท่านเนี่ยเราไปนำเสนอแล้วมันควรจะปฏิรูปตำรวจควรจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้แต่ต้องทำทั้ง3เรื่องนะครับโครงสร้างงบประมาณอย่างที่ท่านวินัยพูดไปแล้วเนี่ยถ้าตราบใดเนี่ยเราขอไป100 บาทเนี่ยให้เรามาทำงาน30 บาทเนี่ยแล้ว70 บาทเนี่ยให้เราไปหาเองเนี่ยอีกชาติหน้าบ่ายๆนะครับมันก็ไม่มีทางสามารถปฏิรูปตำรวจได้ก็ส่วนเรื่องที่ผมเรียนนะครับในเวลานี้ยืนยันนะครับเรา2 คนมีสติสัมปชัญญะนะครับเรารู้อะไรผิดชอบชั่วดีนะครับที่เรามาพูดวันนี้นะครับเราไม่ได้ต้องการที่จะให้แฟนคลับสมาชิกหรือผู้ติดตามเชื่อเราแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็สะท้อนความจริงอีกด้านหนึ่งเพราะณเวลาเนี่ยเรา2 คนไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์นะนี่เราเลือกมานะเฉพาะบางรายการอย่างที่มารายการคุณทินเนี่ยเพราะเขามาพูดหลายประเด็นซึ่งเราเห็นว่ามันควรจะมาชี้แจงเพิ่มเติมทำความเข้าใจณเวลาเนี่ยก็ต่อความยาวสาความยืดหยิบไปจนเอาเรื่องส่วนตัวอะไรเนี่ยทั้งท่านวินัยทั้งผมไปซึ่งเราเนี่ยไม่ใช่อย่างที่คุณบอกนะไม่ใช่มาโต้วาทีมาเอาแพ้เอาชนะเอา FC อะไรกันแต่เราเอาความจริงมานำเสนอจะผิดถูกชั่วดีผมย้ำนะครับเรื่องคดีวินัยเนี่ยใจร่มใจเย็นรอศาลปกครองตัดสินสูงสุดตัดสินอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ผมคิดว่าไม่เกินปีนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคท่านจะใช้นิติสงครามไปร้องเรียนประธานอะไรก็แล้วแต่ผมก็เชื่อว่าอย่างช้าปีหน้าเนี่ยจบแล้วนะครับส่วนจะได้ชัดเจนไปเลยว่าตกลงศาลท่านมองยังไงใช่ไหมจากพยานหลักฐานต่างๆส่วนทางคดีอาญาเนี่ยก็ศาลเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องโปรเซสขั้นตอนผมว่าอีก3 ปี 5 ปีไม่จบนะครับเพราะว่ากระบวนการขั้นตอนยังอีกหลายขั้นตอนแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ยืนยันนะครับว่าผลสรุปสุดท้ายรอคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในเรื่องคดีวินัยรอศาลตัดสินนะครับหรือปปชชี้หรืออัยการสั่งคดีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้านะครับผมบอกเลยนะครับถ้าท่านรองสุรเชษฐ์ไม่ผิดนะครับพ้นทุกอย่างท่านสามารถทวงสิทธิ์กลับมานะครับเป็นรองผบ.ย้อนไปตั้งแต่วันที่ให้ออกนะครับแล้วถึงตอนนั้นท่านสามารถที่จะฟ้องร้องเอาผิดนะครับที่ท่านว่าคนนู้นกันแกล้งคนนู้นไปทำอะไรทั้งหลายเนี่ยท่านเอาคืนเลยนะครับสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปกันแกล้งไป
สารพัดที่ณเวลานี้ที่ FC เข้าใจว่าท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ก็เรียนยืนยันวันนี้ผมดีใจนะผมก็เพิ่งได้ยินท่านวินัยมาพูดนะครับถึงเรื่องข้อกล่าวหาของอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่เป็นประเด็นผมคิดว่าท่านกล่าวหาคนอื่นได้ตอนนี้ผมก็คิดว่าท่านวินัยเนี่ยก็กล่าวหามีข้อมูลเนี่ยท่านก็ควรจะไปพิสูจน์ตัวเองนะครับที่มีไหมจริงไหมไอ้ที่ไปพูดมีอะไรเนี่ยลายปรากฏนะครับผมมั่นใจครับว่าท่านวินัยเนี่ยเป็นนักเลงเป็นคนจริงจังแล้วก็รับผิดชอบต่อสิ่งที่ท่านพูดไปผมก็กล้าท้าเห็นท่านท้าจังนะฮะณเวลาเนี้ยท่านไปพิสูจน์กับท่านวินัยไหมนะครับว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไอ้ไลน์เนี่ยที่ส่งมาเนี่ยใครส่งมาเราท่านไปช่วยค้นหาดีผมก็อยากรู้ว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่ไปทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นใครเรียกรับเงินท่านซึ่งผมไม่ได้ทราบนะว่าใครนะฮะผมก็ไม่รู้เป็นใครครับพอดูแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นใครแต่ผมเชื่อว่าท่านวินัยรู้เป็นใครครับก็ไปพิสูจน์ดีครับถ้ากล่าวหาคนอื่นมากนะฮะเป็นผู้กล่าวหาก็เป็นผู้ถูกกล่าวหาบ้างก็คงจะเข้าใจความรู้สึกเพราะฉะนั้นคนที่รับรู้รับฟังเนี่ยผมว่าต้องทำใจแล้วก็ยอมรับกับข้อเท็จจริงที่เราพูดได้เหตุได้ผลไม่มีอคติไม่มีเรื่องอื่นๆที่ทำให้เกิดอะไรในการที่จะไปกล่าวหากล่าวโทษท่านเคยเจอท่านสุรเชษฐ์ไหมท่านเคยเจอเคยคุยกันเคยอะไรกับท่านบิ๊กคือไม่มีความขัดแย้งอะไรผมเรียนนะครับถ้าจะว่ากันในสำนักงานตำรวจชาติเนี่ยผมรู้จักและเห็นท่านเนี่ยมาก่อนทุกท่านเพราะว่าปี 2520 เนี่ยผมไปรับราชการเป็นร้อยตำรวจตรีที่สงขลาผมสนิทสนมกับคุณพ่อท่านที่ในดาบสวัยเนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือตอนนั้นท่านเป็นถึงเป็นแชมป์ประทวนผมก็ให้เกียรติท่านเรียกพี่นะครับท่านอัธยาศัยใจคอดีมากนะครับสนิทสนมคุ้นเคยก็เห็นท่านตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนเตรียมทหารเข้าโรงเรียนตำรวจนะครับต่อมาเนี่ยปี 32เนี่ยผมเป็นรองผู้กำกับที่นายร้อยเนี่ยท่านรองสุเชษฐ์มาเป็นนายร้อยปี 1ตอนนั้นเนี่ยในบทบาทฐานะเนี่ยผมเนี่ยต้องเรียกว่าอานะเพราะผมเป็นน้องของพ่อผมเรียกคุณพ่อท่านว่าพี่นะครับแล้วก็เส้นทางรับการผมไม่เคยแต่เคยอยู่กับท่านวินัยเขาก็เติบโตมาจนตอนมีเรื่องมีราวเนี่ยนะครับผมบอกคุณทินนะครับคุณคงเห็นเนี่ยมีหลายภาพคุณทินก็รับรู้อยู่ด้วยนะมีการกล่าวหาฟ้องท่านวินัยสุดท้ายเนี่ยท่านก็มาขอโทษพอขอโทษเสร็จพอผมสองท่านออกมาพูดเอาอีกแล้วตั้งฉายาเป็นแก๊งผู้เท่าเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรกันสำเนียงต่อภาษากริยาต่อสกุลก็ว่ากันไปแสดงว่าไม่ใช่เป็นความขัดแย้งส่วนตัวหรือความอาฆาตแค้นอะไรเลยใช่ไหมฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะไปถามท่านวินัยเพราะเขาเคยอยู่กับท่านวินัยมาหาผมมาขอพบผมที่บ้าน2 ครั้ง 3 ครั้งมาเล่านู่นนี่ให้ฟังผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่จริงไม่จริงก็ไม่อยากจะไปพูดขยายความที่ไหนเพราะมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของท่านคือท่านเนี่ยก็กว้างขวางใหญ่โตนะครับท่านมีเครือข่ายท่านอย่างที่ตอนนี้ท่านก็มาพูดท่านเรียกพี่หนูเรียกท่านนายกทักษิณประเด็นคืออันนี้เป็นเรื่องที่เรารับรู้นะครับผมว่าชั่วดีถี่ห่างนะครับรอวันเวลาที่พิสูจน์ขอยืนยันนะครับไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวไม่มีท่านวินัยฮะเคยอยู่กับท่านส่วนตัวไหมมีอันนี้ตรงๆคือมีส่วนตัวแบบเฮ้ยตอนผมเป็นรองผู้จัดการสอบสวนกลางนะครับท่านสุรเชษฐ์ก็เป็นผู้กำกับอยู่ในสอบสวนกลางก็มีเรื่องมีราวผมเป็นประธานผมให้ความเป็นธรรมเขาไปถามท่านสุรเชษฐ์เลยนะฮะ ตอนท่านถูกคนบ้านทนายอนันตชัยแถลงข่าวเนี่ยเขาบอกต่อไปนี้ไม่มีโจ๊กหวานเจี๊ยบมีแต่โจ๊กอัคนีผมเห็นผมก็ไปเตือนท่านนะบอกเอ้ยโจ๊กใจเย็นนะมีอะไรเนี่ยให้ไปตั้งสติพิจารณาที่เหตุเนี่ยแล้วหาทางแก้ไขแล้วอย่าพูดมากเพราะคำพูดมันจะเป็นนายของตัวเองถ้าผมไม่รักเขาว่าผมจะไปเตือนอ่ะพอผมมาเป็นกรรมการสอบเรื่องความขัดแย้งของบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเขาก็ไปฟ้องผมศาลไม่รับฟ้องสื่อมวลชนมาถามว่าเอ้ยพี่นายจะฟ้องกลับไหมผมบอกผมไม่ฟ้องเขาถามทำไมผมบอกว่าผมเป็นพี่ไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวไม่เคยอะไรเลยแต่ผมเห็นความเป็นจริงอ่ะความอะไรก็แล้วเมื่อวานที่ผมไปวัดนะหลวงพ่อโตอ่ะเพราะผมไม่สบายใจอ่ะผมไปอธิษฐานว่าขอให้ความดีชนะความชั่วเนี่ยแล้วผมออกมาพูดเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการทำลายใครกรรมของใครก็กรรมของมันนะครับเพราะนั้นจะไปบอกผมไปโกรธเกลียดไม่มีเลยครับยืนยัน
ยืนยันนะหรือถ้าความเกลียดของผมเนี่ยมันไปก่อให้เกิดเรื่องต่างๆ ที่มันมีเรื่องมีราวอยู่ทุกวันนี้หรือไม่อย่างเงี้ยไม่มีเลยครับผมยืนยันได้ว่าผมก็คือผมเป็นพี่แล้วเขาเป็นน้องสถาบันเดียวกันแต่ที่ผมออกมาเพราะว่าเขามากล่าวหาสถาบันซึ่งผมรับรายการอยู่เมื่อวันก่อนผมออกจากบ้านเนี่ยคนข้างบ้านไอ้น้องข้างบ้านมาถามเฮ้ยพี่วินัยเป็นสมาชิกองค์กรอาชญากรรมเหรอผมจะเดินไปเขกกระโหลกมาเพราะสนิทกันมาบอกเฮ้ยทำไมมาพูดนี้แกบอกก็เห็นพี่โจ๊กบอกว่าองค์กรตำรวจคือองค์กรอาชญากรรมเนี่ยคุณอัจฉริยะและท่านรองโจ๊กเนี่ยท่านคงรู้นะว่าผมรู้สึกด้อยค่าน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะเพราะคุณไปกล่าวว่าตำรวจคือองค์กรอาชญากรรมแล้วเขามาถามผมพี่นายเป็นสมาชิกองค์กรอาชญากรรมเปล่าผมจับโจรมาทั้งชีวิตน่ะแล้วคุณมาปรามาสกันได้ยังไงอ่ะแค่นี้เองอ่ะไม่ใช่เรื่องของอคติส่วน ไม่มีครับไม่มีเลยยังรักน้องคนนี้เหมือนเดิมก็จริงๆท่านโจก็พูดถึงทั้งสองท่านในแง่ดี ที่เราคุยกันก็ไม่มีอะไรอาจจะเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่ท่านเองก็คงต้องผมก็พูดกับท่านโจผมไม่ยืนยันนะสิ่งที่ท่านโจพูดมาทั้งหมดผมไม่ยืนยันนะแต่ผมรับฟังท่านก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหาต่างๆที่ท่านโดนถูกต้องไหมครับแต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้2ท่านที่ให้เกียรติมาในรายการนะครับมาในฐานะอะไรนะครับคงไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับท่านบิ๊กโจ๊กใดทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามาอธิบายในส่วนที่อาจจะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ภาพมันชัดเจนขึ้นส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเชื่อฝั่งไหนอย่างไรอันนี้แล้วแต่ดุลยพินิจของคุณผู้ชมนะครับแต่สุดท้ายผมยืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ใช่ศาลเราไม่สามารถตัดสินใครผิดถูกได้อันนี้คือต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแต่เราเปิดพื้นที่ให้นะฮะเพื่อที่จะให้อธิบายหลายท่านบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยเข้าสายพี่โจ๊กเลยตอนนี้หรือเรียนเชิญพี่โจ๊กมาเลยมานั่งมาคุยกันเลยต่อหน้าผมด้วยความเคารพนะครับผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเขาไม่ได้มีอะไรส่วนตัวอคติส่วนตัวกับท่านรองโจ๊กนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะสิ่งที่ท่านรองโจ๊กต้องไปสู้ก็คือปปชถูกต้องไหมฮะก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนซึ่งมันเหนือจากทั้งสองท่านแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับทั้งสองท่านแล้วคือก็อยากจะให้คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้หลายท่านก็บอกก็ฟังแล้วก็50-50เนาะก็แล้วอันนี้แล้วแต่เลยครับคุณผู้ชมก็บวกกันเข้ามาหน่อยเพราะว่าเราถามว่าถ้ามีการปฏิรูปตำรวจจริงคุณคิดว่าตำรวจไทยจะดีขึ้นไหมถ้ามีการปฏิรูปตำรวจนี่คือคำถามอยากให้ท่านโหวตกันเข้ามานะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะว่าท่านโหวตกันอย่างไรถามท่านตรงๆฮะเพราะมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะถามผบ.ตร.ไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชรท่านสองท่านพอทราบไหมครับว่าเพราะอะไรได้พูดคุยกับท่านไหมครับโดยส่วนตัวไม่ได้พูดคุยกับท่านนะครับแต่เรื่องนี้นะฮะที่จริงผมเห็นท่านออกมาสัมภาษณ์แล้วนะครับท่านคิดว่าท่านจะทำงานพิสูจน์สิ่งที่ท่านกล่าวหาผิดถูกอะไรก็ไปว่ากันท่านก็พร้อมที่จะน้อมรับนะครับคำแนะนำต่างๆในการดำเนินการทุกอย่างก็มีการตรวจสอบเหมือนอย่างที่เรียนนะครับเพราะว่าผมเรียนนะบางทีระบบกฎหมายหรือระเบียบเนี่ยถ้ามีการกล่าวหามีการร้องเรียนอะไรอย่างที่ท่านพูดทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับผู้กำกับการที่รับผิดชอบเนี่ยจะโดนกล่าวหานะครับว่าเป็นผู้ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมีโทษจำคุกนะครับผมก็ยืนยันจากสิ่งที่ท่านได้พูดนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยภารกิจของท่านเนี่ยมากมายก่ายกองท่านไม่มีเวลาที่จะมาพบปะพูดคุยกับผมในเรื่องพวกนี้เลยครับผมพูดมาหลายรายการนะมันเป็นบุคลิกของแต่ละบุคคลครับท่านผบ.เนี่ยท่านบอกว่าอย่ามาต่อล้อไม่ต่อล้อต่อเถียงก้มหน้าแต่การก้มหน้าอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เห็นว่าท่านเป็นหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยท่านต้องออกมาชี้แจงหรือว่าท่านได้ทำอะไรเนี่ยก็ได้แต่นั้นนำไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมจะออกมาชี้แจงแล้วผมจะไปจัดการถ้าใครไม่ดีก็เอาออกไปนะจัดการไปเลยฮะคืออย่างน้อยๆก็ต้องมีเลยให้ทำไอ้นี่ไปแล้วทำไอ้นี่ไปแล้วผลเป็นยังไงระยะเวลาเท่าไหร่แล้วถึงนั้นคุณก็เอาเหตุเนี่ยว่าได้ดำเนินการอะไรอย่างไรเนี่ยผิดไม่ผิดก็ว่ากันไปเราต้องทำอย่างนั้นต้องที่บอกไงมาขวาดปวก
ผมจะไปช่วยกวาดด้วยนะแล้วก็กวาดไอ้พวกเหลือบลิ้นไหลไปด้วย จะทำยังไงให้ต้นทุนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาผมพูดถึงต้นทุนไม่ได้พูดถึงเรื่องเม็ดเงินนะฮะแต่หมายถึงภาพที่สังคมมอง จะทำให้ต้นทุนของตำรวจเนี่ยเพิ่มขึ้นได้อย่างไรในสายตาของประชาชนนะฮะเดี๋ยวการโหวตของนี้ไม่รู้จะสะท้อนหรือเปล่าว่าสังคมคิดอย่างไรนะครับว่าถ้ามีการปฏิรูปตำรวจจริงคุณคิดว่าตำรวจไทยจะดีขึ้นหรือไม่นะฮะก่อนที่จะไปฟังคำตอบทั้งสองท่านนะผมขออนุญาตนิดนึงนะครับท่านเอกครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับท่านครับท่านวินัยครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พูดคุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เมดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะฮะท่านวินัยทานไปแล้วนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกที่ทานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจในรายการเพราะเพิ่งมาครั้งแรกในรายการเป็นไงฮะโอ้อร่อยฮะ เรียบร้อยซัดไปก่อนเลยนะครับเสียงไม่แหบ ต่อเลยครับขออนุญาตนะครับท่านครับท่านวินัยครับท่านเอกครับท่านวินัยอมแต่ผมดมนะครับเพราะว่าผมดมไปแล้ว ดมไปแล้วดมเชิญเลยครับยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับต้องเรียนทั้งสองท่านนี้นะฮะว่าผลิตภัณฑ์ที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ในวันนี้นะฮะมูลค่าไม่เกิน 3,000 บาทนะฮะ อันนี้ย้ำกันตรงนี้ก่อนจะได้สบายใจนะครับไปต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานหุงแบบ 3D อัจฉริยะนะครับยกระดับความอร่อยทุกจานหม้อหุงข้าว 3D Pro 5.6 ลิตรนะครับอุ่นร้อนรอบทิศอร่อยเหมือนหุงใหม่ตลอดทั้งวันนะครับฝาอัจฉริยะลดไอน้ำหยดข้าวไม่แฉะทุกครั้งที่เปิดขอบคุณมากนะครับ Seagull Electric นะครับมีคุณผู้ชมทักมาบอกว่าขายของเก่งถ้าผมขายของเก่งคุณต้องซื้อของเก่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับกรดไหลย้อนครับต้องวันเกิดฮะยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกครับอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะฮะอย่าลืมมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เบรกฮะช่วงนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะอาจจะมีการเดินทางบ่อยนะท่านวินัยท่านเอกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเบรกสำคัญครับ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกนะครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ยนต์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control คุณผู้ชมครับก่อนที่จะจบรายการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมาในรายการนะครับท่านบอกกับผมนะครับว่าท่านสู้ยิบตาสู้สุดชีวิตเขาบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นมวยหมู่ครับท่านวินัยท่านเอกครับนี่ท่านสุรเชษฐ์บอกนะว่ามวยหมู่ความหมายคือตัวคนเดียวโดนรุมและเป็นครั้งที่หนักที่สุดในชีวิตแต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำไปด้วยความแค้นแต่ทำในฐานะประชาชนเพราะต้องการให้องค์กรตำรวจดีขึ้นพูดกันตามตรงนะครับทำไมบิ๊กโจ๊กถึงสู้ยิบตาขนาดนี้ปกติเขาเป็นคนสู้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะอันนี้ต้องยอมรับนะฮะเพราะเขาได้ฉายาแมว9ชีวิตใช่ไหมครับสู้กันสุดฤทธิ์แล้วแต่ครั้งนี้สู้หนักจริงๆครับและเสี่ยงกว่าทุกครั้งทั้งสองท่านมองว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ยังไม่ต้องตอบเพราะว่าผมขออนุญาตขายของต่อครับ ขออนุญาตท่านนะฮะนี่ครับท่านเอกครับขออนุญาตนะครับนี่นะครับยาท่าน้ำขาวนี่นะไม่เกิน 3,000 บาทย้ำนะฮะวัดแต่ละอย่างไม่เกิน 3,000 บาทฮะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับเพราะฉะนั้นยาธาตุน้ำขาวเวลานึกถึงฝาสีฟ้าตราหารคู่49 บาทเท่านั้นมาตรฐานสากลจริงๆนะครับรายการผมไม่มีนโยบายที่จะให้ใครมาฟอกขาวเป็นสีขาวแบบยาธาตุน้ำขาวเรานะครับไม่มีฮะอยู่ที่ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนะครับถ้าใครจะมาฟอกขาวตัวเองในรายการสุดท้ายถ้าความจริงมันปรากฏ
คนคนนั้นก็ต้องรับกรรมในสิ่งที่ตัวเองก่อไม่ได้พูดถึงใครใดทั้งสิ้น แต่กำลังจะบอกว่าเป็นพื้นที่นะให้อธิบายเปิดพื้นที่ให้ และผมก็ถามตามที่ผมสงสัยนะครับแต่ยาท่าน้ำขาวนี่ดีจริงครับ ครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะครับเพียงเสียบสาย USB-C เท่านั้นก็พร้อมใช้งานทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่ Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับใช่แล้วครับ Whitewashฟอกขาวมีคน ส่งข้อความเข้ามานะฮะขอบคุณมากๆครับต่อกันฮะท่านฮะผมยืนยันยังไงก็ไม่ถึง 3,000 บาทครับครับขอบคุณมากครับดีครับ ขอบคุณ วัน ค เด รับ ย์วิตามิน นี่นะฮะ One Day Vitamins ฮะวิตามินชนิดดื่มที่รวมครบ 13 วิตามินที่ร่างกายต้องการใน 1 วันเลยนะครับช่วยให้สมองปลอดโปร่งตาใสพร้อมลุยงานได้เต็มที่อร่อยสดชื่นมีให้เลือกทั้งหมด 2 รสด้วยกันนะครับรส Grapefruit กับรส Pink Lemonade นะครับวิตามินตกต้องเติมฮะOne Day Vitamins หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งสั้นๆนิดเดียวผมขออนุญาตทั้งสองท่านอีกทีนะครับอันนี้ผมต้องขอขายของนิดนึงฮะเข้าไปที่ Shopee ครับไปที่ Shopee หรือไปที่ Lazada หรือไปที่ TikTok นะครับหรือไปที่ Facebook พิมพ์คำว่าชน CHOL ครีมทามือครับเพราะนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ครับไม่มีน้ำหอมผสมฮะทุกอย่างธรรมชาติหมดฮะมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับผมขายมานานแล้วฮะขายมาหลายปีนะครับโดยปกติผมขายนี่เป็นแบรนด์ของผมนะฮะขายในศูนย์การค้าไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยาม Central World M Quartier สยามพารากอน King Power นะครับแต่ส่วนมากลูกค้าผมจะชาวต่างชาติเพราะเป็นนักท่องเที่ยวมาเดินเยอะนะ 7-80% เป็นชาวต่างชาติผมอยากให้คนไทยได้ลองใช้ของดีเพราะมันผ่านการพิสูจน์จากชาวต่างชาติยอมรับจากชาวต่างชาติมาแล้วอันนี้คือเป็นแค่หมวดหนึ่งของสินค้าของผมเพราะฉะนั้นผมอยากจะเป็นหมวดที่เปิดใจหน่อยครีมทามือ CHOL เข้าไปเลยฮะหรือกดไปที่ด้านล่างตอนนี้ใน Tero Digital ของเราใน YouTube Shopping กดได้เลยฮะกดไปที่ลิงก์แล้วก็ลองเปิดใจกันดูนะฮะมีโค้ดต่างๆใส่เข้าไปหลอดละไม่เท่าไหร่หรอกลองเปิดใจชนอารมณ์ทีขอบคุณมากๆครับเอาละฮะทินขายเก่งพอหมดแล้วฮะไม่ขายแล้วฮะ มาพอดีในจังหวะที่พอนะครับเรียนถามท่านครับก่อนจบรายการเมื่อวันก่อนนะครับคุณบิ๊กโจ๊กเขาสู้สุดตาจริงๆสู้แบบหนักมากหนักจริงๆฮะเสี่ยงกว่าทุกครั้งท่านสองท่านมองว่าเขาต้องการอะไรเหรอครับก็แน่นอนนะครับเขาก็ต้องการที่พิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ถูกกล่าวหาแต่ทั้งนี้เนี่ยจะผิดจะถูกไงเนี่ยอย่างที่ท่านวินัยพูดมันไม่ได้ดูที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปกล่าวหาหรือบิ๊กโจ๊กมาปฏิเสธข้อกล่าวหามันอยู่ที่ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานแล้วก็คนองค์กรกลางตามกฎหมายกำหนดไปแล้วนะครับคดีวินัยเนี่ยที่ไล่ออกท่านเนี่ยนะหรือออกชั่วคราวเนี่ยกฎหมายเขียนไปแล้วมันไปจบที่คำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดผมเรียนนะครับถ้าวินิจฉัยเป็นคุณท่านก็กลับมาแล้วท่านเอาคืนได้เลยนะครับท่านจะไปฟ้องผบ.กิตติรัตน์หรืออะไรเนี่ยทุกคนติดคุกติดตารางหมดนะครับถ้ามีลักษณะของการกระทำที่เกินปฏิบัติหน้าที่กลั่นแกล้งท่านเนี่ยเหมือนอย่างที่พูดนะครับอันนี้วินัยส่วนคดีอาญาแน่นอนผมว่าใครเป็นท่านรองสุเชษฐ์ก็ต้องสู้สุดชีวิตเพราะมันเดิมพันด้วยการติดคุกติดตารางนะครับเรื่องนี้ข้อกล่าวหาเป็นความผิดทางคดีอาญานะผมไม่พูดนะว่าโทษหนักหนาสาหัสแค่ไหนอย่างไรเนี่ยที่กำลังเดินการสอบสวนอยู่ที่ปปช.แล้วก็เนี่ยบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าผมหรือท่านวินัยจะรู้ทุกเรื่องนะบางทีคุยไปคุยมาถึงรู้เนี่ยข้อมูลท่านวินัยเนี่ยท่านไม่ได้มีเรื่องเดียวนะท่านมีเรื่องที่ปปง.ใช่ไหมฮะมีเรื่องที่ปปช.นอกจากเรื่องที่ไปพัวพันเว็บพนันซึ่งแน่นอนทั้งหลายทั้งปวงกระบวนการเนี่ยถ้าปปช.สมมติชี้มูลท่านไม่ผิดนะครับหรือสั่งฟ้องหรือไปพิสูจน์อัยการไม่ฟ้องหรือฟ้องไปศาลไม่ลงโทษยกฟ้องเหมือนกันครับท่านสามารถใช้สิทธิ์มาเอากลับคืนกับผู้ที่กล่าวหาท่านได้ทั้งหมดแสดงว่ามีโอกาสกลับมาเป็นผบ.ตร.ใช่หรือไม่ครับถ้านะครับผมบอกแล้วนะครับถ้าศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าท่านไม่ได้กระทำความผิดวินัยจนถูกไล่ออกตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวหาทางคดีอาญาเนี่ยขบวนการไม่ว่าจะเป็นชั้นปปช.ชั้นอัยการจนถึงชั้นศาลนะถ้าท่านพิสูจน์ได้นะครับว่าท่านไม่ผิดแน่นอนต้องคืนสิทธิ์ท่านกลับมาหมดเลยและถึงตอนนั้นเนี่ยนะครับท่านจะเอาคืนใครจะฟ้องร้องจะดำเนินกระบวนการอะไร
ทุกอย่างท่านใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมาย ผมถึงบอกว่าเรามาเถียงกันวันนี้นะฮะมาโต้กันว่าผิดไม่ผิดข้อกฎหมายอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวท่านรองเทคท่านก็อ้างอิงนะครับครูบาอาจารย์กฎหมายหลายท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็พูดกันไป แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดหรือศาลยุติธรรม ท่านวินัยครับเนื่องจากว่าท่านบิ๊กโจ๊กเคยอยู่กับท่านถูกต้องไหมครับท่านก็คงจะพอทราบคาแรคเตอร์นะฮะบุคลิกของท่านโจ๊กอยู่แล้วถูกต้องไหมครับคิดว่าครั้งนี้ทำไมเขาถึงสู้แบบสุดยิบโอเคแน่นอนเขาต้องการความเป็นธรรมให้กับตัวเองในขณะนี้ ผมต้องบอกอย่างนี้ฮะคือที่ว่าโดนลุมผมกับท่านเอกเนี่ยไม่ใช่คู่กรณีนะแล้วผมก็ยังไม่ทราบว่าโดนลุมเพราะอะไรนะแต่ที่พวกผมออกมาเนี่ยก็เพราะว่าคนหนึ่งมากล่าวหาว่าอีกคนหนึ่งในขณะที่ผมเห็นว่าใครดีใครเลวผมไม่ได้บอกว่าใครนะมันเราต้องเอาข้อเท็จจริงว่าความจริงมันเป็นอย่างไรหรือแม้แต่อินฟลูเอนเซอร์อะไรเนี่ยที่ผมมาบอกนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่มาปกป้องนะฮะแล้วผมต้องขอโทษทีนะที่ผมอาจจะกระโจกโคกง่ายหรืออะไรเนี่ยนี่มันเป็นนิสัยผมตรงไปตรงมาแล้วไม่มีเรื่องจะไปอคติกับใครเนี่ยไม่เพราะฉะนั้นผมภาวนาให้ทางท่านรองโจ๊กเนี่ยขอให้ท่านผ่านพ้นมนทินซึ่งถามว่ายากไหมยากเพราะท่านโดนหลายเรื่องเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าแล้วก็ท่านพยายามจะสู้เนี่ยท่านบอกสู้สุดฤทธิ์เนี่ยขบวนผิดถูกมันไม่ใช่ยอดไลค์ยอดแชร์ผิดถูกมันอยู่ที่พยานหลักฐานแล้วคนที่ตัดสินก็ไม่ใช่พวกผมคนตัดสินคือคณะกรรมการปปชคณะกรรมการปปงหรือศาลเนี่ยเรื่องฟอกเงินเนี่ยเพราะนั้นถามว่า พวกผมเนี่ยด้วยความเคารพนะผมไม่มีอคติกับน้องคนนี้เลยส่วนเขาจะมีอคติหรือกับผมผมไม่ทราบองค์กรตำรวจจะดีขึ้นได้คือท่านวินัยบอกไปแล้วนะฮะส่วนหนึ่งก็คือต้องปัดกวาดใช่ครับเห็บไรอะไรทั้งหมดใช่ครับเอาให้สุดไปให้สุดปวกเปิกเอาไปให้หมดเลยต้องทำอย่างนั้นต้องเลยครับจะทำอย่างนั้นได้ไหมท่านเอาพูดตรงๆจะมีคนกล้าที่จะปัดกวาดบ้านตัวเองคือขณะนี้ทางท่านรองสุรเชษฐ์คุณอัจฉริยะมาสาปัดปวกผมก็จะเข้าไปร่วมด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเสนอให้ปัดหับเห็บเหาโอเคลิ้นไลอะไรเนี่ยเอากันให้หมดไปเลยแล้วนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นต้องมีเคสตัวอย่างที่ว่าใครทำอะไรไว้ใครทุจริตใครทำอะไรยังไงต้องจัดการให้อย่างจริงจังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเพราะมีคนออกมาชี้ตำรวจอย่างนี้นะผมว่าเป็นโอกาสดีเลยครับที่จะใช้พยานหลักฐานเนี่ยคือผมไม่ไปด้อยค่าไอ้ผังนะคือถ้าผังนั้นมันมีพื้นฐานรองรับมันก็เป็นทำให้ง่ายนะในการตรวจสอบไปถึงใครก็เอากันเลยครับเนี่ย30-40 คนเนี่ยจัดการให้เด็ดขาดเลยแล้วออกมาประกาศเลยว่าเราได้ดำเนินการแล้วเนี่ยต้องฆ่าไก่ให้ลิงดูเชือดไก่ให้ลิงดูครับเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าจะทำได้ก็คือต้องเชือดไก่ให้ลิงดูและทำจริงจังทำจริงจังสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดีขึ้นใช่ไหมฮะไม่แล้วนอกจากเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วเนี่ยต้องเข้มงวดกวดขันเลยออกนอกลู่นอกทางเนี่ยต้องดำเนินการทันทีนะเอาเจเลเนี่ยไปสืบจับตำรวจไม่ดีเนี่ยให้เหมือนจับโจรเลยนะคนที่ทำจะต้องเป็นผบ.ตร.ไหมฮะใช่ครับโอเคโทษนะครับด้วยคำเคารพครับอันนี้คืออะไรครับท่านฮะขออนุญาตนะผมเห็นท่านเอามาตั้งนานแล้วผมก็เหลือไปเห็นก็ไม่กล้าที่จะเขามีนะผมก็มีอะไรฮะไอ้ผังเผิงอะไรเนี่ยผังเหรอฮะแต่วันนี้ไม่มีโอกาสไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ผังอะไรครับท่านเดี๋ยวก่อนผมสนใจผังอะไรฮะผังที่เกี่ยวกับที่เรื่องที่เข้ามาให้ดูเป็นผังผมก็มีผังอยากดูไหมฮะเป็นผังเดียวกันป่ะหรือมันคนละผังจะเป็นผังเดียวกันเปิดได้ใช่ไหมฮะผมไม่แน่ใจไม่ผมเปิดให้คุณได้เปิดให้ผมได้ไม่ใช่เปิดให้ดูได้แต่โอเคก็ผมขอดูเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าสิ่งที่ผมเห็นคืออะไรนี่ก็เนี่ยเดี๋ยวอุ้ยนี่รายละเอียดตายโอ้เดี๋ยวกล้องไม่ต้องซูมนะฮะเนี่ยผมจะโอ้กล้องอย่าตัดแป๊บนึงนี่โอเคเอาเราดูกันเองตอนนี้ที่ผมถามคุณอัจฉริยะมาตลอดว่าผังที่คุณไปเนี่ยใครเป็นคนทำนะฮะผังอันนี้เนี่ย
ชุดขยายผลยาเสพติด นะ ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุดขยายผลเนี่ยเขาเป็นคนท โอเค ำเขามีอำนาจหน้าที่ แต่ถามว่าที่คุณอาชญะมาเดินล่อนไปล่อนมาเนี่ยไม่มีเลย คุณทำเองหรือเปล่า ใช่ไหมถ้ามาต้องมีเลยต้องมีเจ้าที่ผังพวกนี้ผมยังทำไม่ได้เลย โอเค แล้วไปเลยใครเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเส้นทางการเงิน เอางี้ฮะคุณชาด้วยความเคารพนะฮะคือมันเลยยิบเลยยับยุบมากผมมองแล้วผมก็ยังงงอยู่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะทราบเอาเป็นว่ามันมีเส้นโยงเลยยิบเลยยับโยงกันไปมาเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็มีรูปคนด้วยความเคารพท่านฮะโอเคอันนี้เราเก็บไว้ก่อนท่านฮะนี่มี อาจารย์นักสืบตัวจริง มีรูปคนเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีเส้นนู่นเส้นนี้เต็มไปหมดเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะทราบนะฮะว่าคืออะไรเชิญมาขอท่านวินัยดูหรือว่าสื่อท่านไหนอยากจะขอดูก็สามารถมาติดต่อท่านได้นะ ได้ครับให้ดูได้บางส่วนรูปมันรูปเยอะมากอ่ะเราก็มองไม่ออกเป็นใครยังไงผมสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันมีรูปเยอะมากเลยผมก็ไม่รู้มีรูปใครบ้างนะฮะในนี้อันนี้โอเคนะ โอเคครับ เครียดเลยโอเคนะครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ก็คงต้องรอกระบวนการยุติธรรมทำงานอย่างเต็มสูบนะครับเพียงแต่ว่าข้อสงสัยต่างๆที่สังคมมีนะฮะก็หวังว่าการอธิบายจากทั้งสองท่านนะฮะไม่มากก็น้อยอาจจะเป็นอีกข้อมูลส่วนหนึ่งแล้วกันจะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับแต่สุดท้ายสุดการตัดสินมันไม่ได้อยู่ที่พวกเราครับมันอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมนะที่จะเป็นคนตัดสินผิดถูกเราก็ไม่ทราบก็ต้องอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมในการต่อสู้ในการตัดสินจนถึงที่สุดเพราะฉะนั้นทุกท่านยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับแล้ววันนี้นะฮะโหวตของเราที่เราถามว่าถ้ามีการปฏิรูปตำรวจจริงคุณคิดว่าตำรวจไทยจะดีขึ้นไหมดีขึ้นแน่นอน 47%เหมือนเดิม 41%แย่ลงกว่าเดิม 12% นะครับก็ยังถือว่ามีแนวโน้มที่คุณผู้ชมคิดว่าน่าจะมีโอกาสดีขึ้น 47% นะครับถ้าเป็นอย่างที่ท่านวินัยและท่านเอกพูดปัดกวาดมันจริงๆเอาคนที่ทำความผิดมาลงโทษได้จริงอย่างจริงจังๆผมว่าดีขึ้นแน่นอนครับและขึ้นอยู่ที่ใครครับขึ้นอยู่กับผู้ที่มีอำนาจที่ผมฝากในช่วงของทีวีที่ผมถามว่าสุดท้ายเนี่ยคนมีอำนาจจะทำอะไรยังไงและทั้งสองท่านก็สะท้อนออกมาว่าถ้าคนมีอำนาจทำอย่างจริงจังๆมันทำได้ดีแน่นอนสำหรับองค์กรตำรวจนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติรายการนะครับขอบคุณครับท่านวินัยท่านเอกครับขอบคุณมากครับยินดีครับทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง